นับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะยังตามกันต่อนะฮะนี่เป็นกรณีใหญ่ในประเทศไทยเลยนะครับเรื่องของสแกมเมอร์ที่อยู่ในกัมพูชานะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามหาอำนาจโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษเองนะครับรวมถึงเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ตีล้อมกรอบเข้ามาที่กัมพูชานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทางไซเบอร์นะสแกมเมอร์ว่างั้นเถอะนะครับเกาหลีใต้เอาจริงนะฮะมีการส่งนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยคนที่2เนี่ยพอไปถึงกัมพูชาเสร็จปุ๊บกัมพูชาเริ่มมีผลงานเลยนะครับไปปราบทลายนะฮะศูนย์ที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเขาเนี่ยการเกณฑ์คนจับออกมาประมาณ300คนนะครับเป็นภาพออกมาชัดเจนเลยแล้วก็บอกสื่อมาที่ไทยด้วยนะครับบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องการไทยมาช่วยเหลือแล้วครับเราสามารถที่จะจัดการเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเราเองได้คำถามก็คือแล้วที่ผ่านมากัมพูชาทำไมไม่ทำล่ะครับทำไมถึงมาทำช่วงนี้และโดยเฉพาะหลังจากที่เกาหลีใต้เอาจริงมันทำให้เราคิดเหมือนกันนะครับว่าประเทศไทยเราไม่มีแรงหรืออำนาจมากพอหรือบารมีมากพอหรอครับที่จะให้กัมพูชาไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันน่าคิดเหมือนกันนะครับวันนี้เองฮะจะมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะฮะทุกถนนทุกสายตอนนี้พุ่งเป้าไปที่รัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลว่าตกลงรัฐบาลท่าทีในการทลายสแกมเมอร์มีมากน้อยแค่ไหนทำไมถึงตะกุกตะกักท่านนายกรัฐมนตรีทำไมถึงเดินหนีเวลาสื่อถามในประเด็นนี้ทั้งที่มีการตั้งซุปเปอร์บอร์ดนี่คือคณะกรรมการที่จะมาดูเรื่องของการปราบปรามเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์ต่างๆนะครับวันนี้มาวิเคราะห์กันคุณผู้ชมครับฟังรายละเอียดจาก2ท่านแรกครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะครับท่านเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับและอีกหมวกหนึ่งฮะท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเอาประเด็นง่ายๆคำถามง่ายๆคำถามแรกเลยแทงใจดำไปเลยเพราะตอนนี้สังคมตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าสรุปแล้วนะครับที่เราปราบพวกอาชญากรรมสแกมเมอร์เหมือนไม่ค่อยจริงๆจังๆสักเท่าไหร่เพราะว่ามีนักการเมืองไทยมีเจ้าหน้าที่ไทยหรือมีคนไทยร่วมอยู่ในกระบวนการด้วยใช่หรือไม่ถามท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะครับก็เป็นคำถามที่ตรงๆฮะสังคมเขาตั้งข้อสงสัยคงไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอ้อมค้อมครับคืออย่างนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณที่ให้ผมมาได้เอาข้อมูลที่ผมไปทำงานได้มาแชร์นะครับคือจากการทำงานที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเรายอมรับว่าวันนี้นะครับมันมีนักการเมืองของไทยแน่นอนแหละนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงยังมีเจ้าที่รัฐนะที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะรวมถึงมีเจ้าที่ตำรวจบางนายนะที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับทีนี้อย่างนี้ถามว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยถึงกักถึงตอบไม่ได้เอาผมช่วยขยายความแล้วกันวิเคราะห์เราวิเคราะห์กันคือผมรู้เลยว่าที่ท่านตอบไม่ได้เนี่ยเพราะว่าท่านกำลังงงว่าจะตอบอะไรดีเพราะว่าหนึ่งผบตรก็ไม่ขยับนะกระทรวงดีก็ไม่ขยับคือไม่รู้จะตอบอะไรแต่ว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยผมก็ต้องชื่นชมท่านว่าท่านมีความตั้งใจแต่ว่าไอ้การตั้งซุปเปอร์บอร์ดหรือการตั้งบอร์ดต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่พิธีการนะฮะแต่ว่ามันไม่มีการปฏิบัตินะว่าต้องเรียนว่าวันนี้เราเห็นนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐรัฐบาลอังกฤษนะครับนะรวมถึงเกาหลีนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมนะของสีนูวิวเขาเรียกเป็นนิคมอุตสาหกรรมของเว็บพนันของสแกมเมอร์นะมีการขนข้าวขนของย้ายออกที่คุกคามเมื่อคืนนะฮะผมทราบจาก NGO นะเพราะอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลเขาต้องสั่งมานะฮะเพราะว่าเกิดจากแรงกระทบนะที่อเมริกาเนี่ยเขาเตรียมออกมาตรการเพิ่มเติมต่อจากยึดทรัพย์นะไอ้ยึดทรัพย์เนี่ยโดนไปแล้วแต่เขากำลังออกมาตรการเพิ่มเติมนะไอ้มาตรการเพิ่มเติมเนี่ยทำให้รัฐบาลกัมพูชากลัวแต่ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นผมเองนะผมจะทำยังไงต่อนะถ้าวันนี้ผบตรนะครับหรือกระทรวงดีนะโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยมันต้องเป็นหน่วยหลักถามว่าตำรวจก็ต้องไปไล่นะโดยไปประสานข้อมูลกับ FBI นั่นไม่ต้องยากเลยเข้าไปสารทูตสหรัฐเนี่ยนะวันนี้เอาข้อมูลมาเลยว่าไอ้ข้อมูลที่ท่านยึดบิตคอยเนี่ยนะมีคนไทยเกี่ยวข้องไหม
มีบริษัทในเมืองไทยบริษัทอะไรบ้างนะหรือว่าวันนี้บริษัทของเฉินจื้อเนี่ยปริ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผบตรนะถ้าผมอยู่เนี่ยผมต้องทำแบบนี้นะเราต้องไล่เข้าไปเลยว่าเอาข้อมูลจากรัฐบาลเส้นเงินให้ชัดเจนเลยใช่1เส้นเงิน2เอาข้อมูลจากรัฐบาลสหรัฐคือเราต้องเข้าใจว่าวันนี้การยึดบิตคอยน์เนี่ยนะครับถามว่ายึดบิตคอยน์เขายึดยังไงเขาไม่ใช่ไปยึดแบบทั้งโอ้โหมหาศาลไม่ใช่เขายึดแค่รหัสเขายึดแค่ private key นะฮะเป็นรหัสที่จะเปิดบิตคอยน์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้การที่รัฐบาลสหรัฐเขาใช้ข้อมูลรวบรวมได้เนี่ยทั้งที่เขาอยู่ห่างเป็นล้านกิโลเนี่ยนะข้อมูลเนี้ยวันนี้ผบตรต้องเข้าไปแล้วแล้วต้องตั้งศูนย์ถ้าผมเป็นนะวันนี้ผบตรต้องนั่งหัวโต๊ะแล้วต้องเอากระทรวงดีมาร่วมเอาปปงมาร่วมนะฮะแล้วก็เอาแบงก์มาร่วมนะรวมถึงเอากสทชกสทชคืออะไรนะองค์การโทรศัพท์ทั้งหมดAS True Move DTAC แล้วก็ ต้องมีคนนั่งหัวโต๊ะถามว่าวันนี้นายกก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีการปฏิบัติอ่ะถูกไหมครับที่นี่มันต้องมาไล่ว่าไอ้บริษัทปริ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยใครถือหุ้นคือมันตั้งได้เนี่ยต้องมีคนไทยถือหุ้นต้องมีคนไทยเกี่ยวข้องโอเคเนี่ยมันต้องไล่ไปอย่างนี้เลยแล้วก็ไล่ไปถึงเจ้าที่รัฐซึ่งท่านเชื่อว่ามันมีอยู่แล้วไม่งั้นมันทำไม่ได้นะครับที่คือเอางี้จากการที่ผมไปทำมานะฮะผมให้ขึ้นรูปได้ไหมเอาอย่างนี้เรารอก่อนเดี๋ยวให้อธิบายเพิ่มเติมครับแต่โอเคท่านตอบคำถามผมชัดเจนแล้วชัดเจนครับว่าท่านเชื่อว่ามีแน่นอนมันมีอยู่แล้วก็คือที่เป็นจากประสบการณ์ทำงานเลยทำให้ว่าไม่รู้จะไปทางไหนในการแก้ไขปัญหาก็งงไม่รู้จะไปยังไงเพราะมีคนเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีคนเกี่ยวข้องเยอะแล้วท่านนายกก็งงว่าจะสั่งอะไรดีจะสั่งใครไปปราบจะสั่งใครทำอะไรถูกไหมครับเพราะว่าท่านก็ไม่เคยเจออย่างนี้ได้ครับนะฮะได้ครับโอเคเพิ่มเติมเดี๋ยวเพิ่มเติมกับท่านบิ๊กโจ๊กอาจารย์มันวิชิตเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านสุรเชษฐ์ได้พูดไหมเห็นด้วยทุกประการครับถ้าผมเห็นต่างเนี่ยผมต้องแปลหลอตัวเองมากโอเคนะครับคือต้องดัดจริตเท่านั้นว่าโลกนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับกระบวนการธุรกิจสีเทาพวกนี้ตรงนี้เลยทำให้เหมือนท่านรัฐบาลของท่านอนุทินอักไม่รู้จะไปยังไงต่อคืออาจจะทราบตัวหรือข้อมูลแต่ว่าหลักฐานที่จะไปถึงโยงไปถึงเนี่ยบอกว่าคนเนี้ยแน่ๆแต่เราจะไปจัดการเขายังไงนี่คือปัญหาความยากของรัฐบาลชุดนี้คุณทินสิ่งที่ยากที่สุดลำบากที่สุดคือความร่วมมือของพวกหน้างานพวกฝ่ายปฏิบัติการคือถ้าเขาไม่ขยับการเมืองสั่งไปก็บอกไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยนี่คือความยากคุณทินอันนี้เรื่องราวในอดีตนะครับผมไม่ได้บอกนะว่ารัฐบาลไหนแต่ก่อนก้าวรายการผมก็ย้ำพูดไปแล้วล่ะคือกระทรวงที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการปราบในการจัดการนะครับพวกธุรกิจอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลือกที่จะไปปฏิบัติการหรือไปเรียกรับเงินจับเป็นบางหน่วยที่บางบริษัทที่ไม่ได้ตัวเองมีส่วยมีค่าใช้จ่ายนะครับไปขู่ไปข่มเหงเขาแต่จะบอกว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยลำพังด้วยหรือไม่ถ้าฝ่ายการเมืองไม่หลีตาให้หรือไปเกี่ยวข้องเครือข่ายหรือแหล่งข่าวที่ของผมที่เขามีประสบการณ์ติดตามการทำงานเอาดูพฤติกรรมอย่างเงี้ยเขาก็รู้พยายามเชื่อมโยงให้แต่คือหลักฐานเอกสารเนี่ยอันนี้คือความยากลำบากถ้าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกับฝ่ายการเมืองเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ความร่วมมือถามว่าผมมีหลักฐานประจักษ์พยานหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ประจักษ์พยานก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไงประมาณ 3-4-5 ปีที่แล้วถ้ามันมีข่าวที่ดังมากมีน้องคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนที่เขาถูกหลอกไอ้พวกแก๊งcall center ต่างๆเนี่ยนะครับให้โอนเงินว่าเขาจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนและท้ายสุดเขาก็ตัดสินใจคิดสั้นนะครับเงียบไปหลายเดือนนะครับก็ไม่มีใครสนใจติดตามแล้วก็คือเผอิญว่าเพื่อนผมที่เขาอยู่ในงานของกรรมาธิการพวกดีพวกอะไรต่างๆญาติพี่น้องเขามาร้องเรียนความเป็นธรรมให้ติดตามเอาผู้กระทำผิดปรากฏว่าผมก็รับข้อมูลมาไปประสานกับหน้าห้องซึ่งท่านสุรเชษฐ์เนี่ยก็เป็นตำรวจคุณก็รู้ว่าระบบราชการไทยถ้าคดีไหนไม่มีแสงไม่มีประเด็นหรือมันซาไปแล้วเนี่ยความสนใจเขาจะเรียงลำดับความสำคัญแต่ตรงนี้ท่านรับเรื่องติดตามให้และสักพักหนึ่งใช้เวลาไม่นานสามารถรวบ
ตัวผู้กระทำผิดได้ที่เป็นข่าวนะครับ ฮะ แล้ววันนั้นท่านก็มาแถลงยินดีเสียสละเวลามาแถลงข่าวที่รัฐสภา ครับครับ ข่าวทิ้งช่วงไปหลายเดือนแล้วนะฮะแล้วคนก็ไม่ได้สนใจ คือเงียบไปแล้วว่างั้นเถอะ เงียบไปแล้วเถอะผมก็คิดว่านี่ไงถ้าข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ไม่รู้สึกรู้สาหรือเอางานความลำบากของประชาชนเป็นธุระสักคนสักคดีเนี่ยบ้านเมืองหรือกระบวนการพวกนี้มันจะทำด้วยความยากลำบาก ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับว่าทุกอย่างเลยว่า โอ้ ผมมองเลยว่าเรื่องวิบากกรรมเรื่องชีวิตเนี่ยผมไม่ไปก้าวล่วง แต่อย่างน้อยว่ามันประทับใจมันตราตรึงความรู้สึกผมว่า คดีชาวบ้านตัวเล็กๆคนหนึ่งท่านจะไม่ทำก็ได้เพราะงานมันเยอะ แต่การเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวน้องที่เขาสูญเสีย และจับผู้กระทำผิด แค่คนกระทำผิดคนหนึ่งลอยนวลได้ก็จะไปก่อความเสียหายให้คนมากมายขนาดไหนนะครับ ผมเนี่ยพี่คิดว่าทุกอย่างเวลาเนี่ยมันเลือกให้เรามาคุยกันในวันนี้ นะครับ ไม่รู้กันมาก่อนนะ ไม่รู้กันมาก่อน ไม่รู้มา ผมถึงบอกว่าไม่รู้กันมาก่อนแล้วว่าผมเคยดูทิกตอกหรือคุณทินเคยพูดกับท่านสุรเชษฐ์เนี่ยแต่ผมไม่คิดว่าจะมี นี่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยเจอกันมาก่อน ครับ ไม่เคยก็ติดตามข่าวผลงานของท่าน แต่ว่าเพื่อนผมหรือใครหลายคนที่บอกว่าไม่คิดว่าท่านจะมาล้วงลูกจัดการเรื่องคดีพวกนี้ แล้วทำสำเร็จ แล้วทำสำเร็จ คนกระทำความผิดได้ นะฮะแม้ว่าจะดูมูลค่านะฮะมันไม่มีเยอะ แต่เด็กคนหนึ่งที่เขาตั้งใจจะเรียนต่อแล้วต้องสูญเสียอนาคตกับไอ้พวกแก๊งกะเลวราชพวกเนี้ยเนี่ยทวงความยุติธรรมให้ และนี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างคุณผู้ชมครับแล้วเราจะเจอเคสแบบนี้เยอะมากในประเทศไทยก่อนหน้านี้เราก็ทำถกไม่ถึงก็ทำนะครับแต่เรายิ่งทำเรายิ่งเยอะยิ่งทำยิ่งเยอะเราถึงบอกให้แล้วตกลงปัญหามันอยู่ตรงไหนต้นตออยู่ตรงไหน ต้นตอก็อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ตอนนี้อยู่กัมพูชานะครับนี่คือต้นตอแล้วการจัดการปัญหาทำไมมันถึงยากลำบากเหลือเกินงั้นผมถามอาจารย์ต่อก่อนที่จะกลับไป ครับ ที่ท่านรองสุรเชษฐ์นะฮะแล้วสรุปแล้วกัมพูชาเกรงใจเกาหลีใต้มากกว่าเกรงใจเราเหรอฮะทำไมเกาหลีใต้ไปปั๊บเดียววันเดียวจัดการเลยจับโอ้โหเข้าไปทลายแก๊งเลยเป็นร้อยคนเลย คือ แล้ว ความเรื่องประสิทธิภาพของรัฐบาลของการเมืองและความเด็ดขาดของเขา แล้วทุนของเขาเนี่ยแม้จะลงทุนมหาศาลมากกว่าเรานะครับทุนใหญ่แต่อย่าลืมนะเขาสามารถถอนยวงได้ โดยไม่สนอินังคังขอบย้ายฐานการผลิตได้ อ่ะฮะ เพราะอย่าลืมว่าสังคมที่มันมีความธรรมาภิบาลสูงๆในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจหรือในโลกที่มันคาดหวังกับการเมืองเยอะมากทำให้ไม่ส่งทัสฟอร์สกองกำลังไป คุณรู้ไหมว่าเมื่อวานนี้เล่าเลยนะพอผมก็เช็คกันแหล่งข่าวว่าดูสีหน้าท่านนายกก็ตามข้อมูลที่ท่านสุรเชษฐ์อาจจะส่วนหนึ่งไม่รู้จะอธิบายไง แต่ข้อมูลหนึ่งเนี่ย คือ ที่นักข่าวไปถามว่าได้คุยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไหม อ่าฮะ เรื่องคุยเรื่องสแกมเมอร์หรือเปล่า อ่าฮะ นะฮะเรื่องเป็นอย่างนี้ครับทางเกาหลีใต้ผมก็เช็คทางข้อมูลเพื่อนทางนู้นเขาบอกว่าอย่างงี้โอเค ทางเกาหลีเขาร้องขอฝั่งไทยอย่าไปขยายความมีคุยกันนะ ต้องพูดก่อนมีคุยกัน เกาหลีใต้กับไทยคุยกัน แต่ไม่ให้เปิดเผยเรื่องรายละเอียดหรือดีเทลเพราะปัญหาสแกมเมอร์หรือคนเกาหลีใต้ที่ถูกล่อลวงถูกสังหารถูกทรมานเนี่ยตอนนี้เป็นฟีดข่าวอันดับหนึ่งทุกแพลตฟอร์มทุก ในเกาหลีใต้ แล้วมันจี๊ดเนี่ยเพราะเหมือนเรื่องไทยกัมพูชามันจี๊ดแล้วคนก็ด่านะประเทศเขาก็ไม่ต่างกับไทยสังคมขับเคลื่อนด้วยการด่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาบอกว่าคือท่านประธานาธิบดีเพิ่งมาดำรงตำแหน่งได้เพียงแค่4 เดือน ฮะ ของเราขออยู่4 เดือนใช่ไหม อ่าฮะ แต่เขาเพิ่งเป็นได้4 เดือน อ่าฮะ เขาบอกว่าขออย่าเลยเพราะอะไรว่าทำทางการเมืองเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราไปออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาเหมือนว่าประสิทธิภาพของรัฐบาลเนี่ยล้มเหลวทำไมต้องไปร้องขอไทยทำไมทำเองไม่ได้ อาจจะถูกมองเป็นอย่างนั้นไป เขาถูกมองอย่างนั้นถูกกดดันบอกว่า โอเค รัฐบาลต้องมีประสิทธิภาพ จึงต้องส่งรัฐมนตรีลำดับที่2ผู้ช่วยรัฐมนตรีใช่ไหมครับสุภาพสตรีที่ไปกดดันไปอะไรเงี้ยเสมือนแล้วก็ออกข่าวว่าส่งกองกำลังไปอะไรเงี้ยคือทำอะไรสักอย่างให้รู้สึกว่ารัฐบาลมีประสิทธิภาพแล้วทำเองได้ คือไม่ต้องไปพึ่งพารัฐบาลอื่น แต่มีประสิทธิภาพจริงไงฮะพอลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ยเขาจัดการเลยท่านสุรเชษฐ์เห็นไหมเขา ใช่ รวดเร็วมากคำถามเดียวกันฮะท่านสุรเชษฐ์สรุปแล้วคือกัมพูชาก็ไม่ได้เกรงใจประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวใช่หรือไม่เป็นมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมครับเพราะประมาณสัก ครับ กี่ปีที่แล้วนะ7-8 ปีที่ท่านเคยไป ครับ ไปทำคดี ครับ ไปช่วย คือ มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมเขามองเราอย่างนี้ไหม คืออย่างนี้ คือมันอยู่ที่คือวันเนี้ยกัมพูชาจะเกรงใจประเทศที่มุ่งมั่นนะที่ตั้งใจที่จะบุกเข้าไปช่วยคนของเขาจริงๆนะแต่ที่ผ่านมาต้องพูดตรงๆว่าตั้งแต่รัฐบาลเรามีรัฐบาลมา ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ตาม ฮะ นะเราไม่มีรัฐบาลที่มีความจริงใจอะนะครับที่มีความมุ่งมั่นที่จะ
ที่จะบุกเข้าไปนะฮะโดยใช้ทั้งอะไรครับทั้งพิธีการทางการทูตทั้งการประสานความร่วมมือแบบไม่เป็นทางการนะฮะเพราะสมัยก่อนที่ผมเข้าไปทำเนี่ยก็ยอมรับตรงว่าผมก็เรียนท่านนายกแต่ว่าผมเป็นหัวหน้าชุดที่นำกำลังเข้าไปแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวถึงได้ช่วยเหลือนะคนไทยออกมาได้ทีนี้ต้องเรียนต่อนะฮะว่าวันนี้อย่างผมยกตัวอย่างปี65เนี่ยผมจับนายซือจื้อเจียงทีนี้ซือจื้อเจียงคือใครซือจื้อเจียงคือผู้ที่ก่อตั้งเมืองโชเวโกโกซือจื้อเจียงเป็นคนที่สร้างเมืองโชเวโกโกเลยนะซือจื้อเจียงมีเป็นแสนล้านแต่ตอนนี้ยังอยู่เรือนจำที่ประเทศไทยนะแต่ซือจื้อเจียงมีความพยายามมากที่จะขอให้ส่งตัวเองเนี่ยกลับไปกัมพูชาหรือพม่าเพราะมีจีนแล้วก็กัมพูชาใช่ไหมแต่ว่าผมก็ต่อสู้มาตลอดนะเช่นจะขอย้ายเรือนจำไปอยู่เรือนจำที่แม่สอดบ้างเพื่อจะหลบหนีได้นะผมก็ต่อสู้มาตลอดผมก็ไปพบกับหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดนะเพื่อจะไม่ให้ย้ายเรือนจำจากเรือนจำคลองเปรมมาอยู่ที่แม่สอดคือต้องเข้าใจว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีฐานะทางการเงินมากนะครับมี private jet มีเครื่องบินส่วนตัวนะฮะแต่ทีนี้ว่าวันนี้ในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีใครไปดำเนินการอย่างจริงจังวันนี้สมัยก่อนเกรงใจกันใช่ไหมท่านเอาพูดตรงๆมันเกรงใจกันคืออาจจะไปมันไม่เกรงใจมีผลประโยชน์มันมีผลประโยชน์เป็นหลักนะฮะผมต้องเรียกว่าจบเลยสมัยก่อนเนี่ยนะที่ผมเข้าไปทำจำได้ผมไปมา10 ประเทศนะครับนะผมจับผู้ต้องหาไปประมาณ500 กว่าคนนะฮะแล้วก็ออกหมายจับไป500 กว่ารายจับหัวหน้าแก๊งจับอะไรต่างๆอันนี้ประเด็นนี้ผมสนใจนะเดี๋ยวเราจะมีสถิติเป็นสถิติของท่านรองสุรเชษฐ์แต่ผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวคุณผู้ชมอยากจะให้กลับมาดูสถิตินะครับและให้ท่านรองสุรเชษฐ์อธิบายจากตัวเลขง่ายๆมี2ชาร์ตง่ายๆเลยให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงคำถามต่อไปจะถามทั้ง2ท่านเหมือนกันว่าแล้วถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะเดินหน้าต่อไปยังไงในการปราบปรามสแกมเมอร์ข้อที่1ข้อที่2ในวันที่26-28 ตุลาคมที่ถึงนี้อาเซียนซัมมิตประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางมาแล้วบอกจะเป็นประธานในการเซ็นสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาเราต้องวางตัวยังไงเพื่อไม่ให้เสียเปรียบกัมพูชาพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2 จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Dry Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Dry Screenรองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัดปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระดีไซน์เรียบหรูพับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวกพิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้ามี 2 รุ่นให้เลือก14 นิ้ว 19,900 บาทและ16 นิ้ว 21,900 บาทสั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายนลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาทเหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น16 นิ้วสามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเอาละครับพูดคุยกันต่อครับถกไปเถียงฮะอาจารย์บรรวิชิตนะครับกับท่านสุรเชษฐ์นะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาอินโฟกราฟิกขึ้นมานะเดี๋ยวให้ท่านสุรเชษฐ์อธิบายนะในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์ก่อนหน้านี้นะครับในยุคที่ท่านทำว่าหน้าตามันเป็นยังไง
อย่างนี้ฮะผลการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติกระบวนการหลอกลวงประชาชนแก๊งคอร์เซนเตอร์มูลค่าความเสียหายกว่า100,000 ล้านบาทนะครับระหว่างปี 2561 จนถึงปี 2562 รวมจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้น 174 รายนะครับขยายผลอีก 675 หมายจับไปแล้ว 554 ราย คือเราไม่ใช่เป็นรายการมาเคลมผลงานอะไรนะฮะแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมดูสถิตินิดนึงมันมีนัยยะบางอย่างเผื่อเราจะได้มีข้อมูลในการเข้าใจ ครับ สถานการณ์เป็นไงท่านอธิบายนิดนึงฮะเอาขึ้นมาอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดเมื่อกี้นะฮะ ผมกลับเรียนนิดเดียวขอชัดขึ้นมาอีกที ชาร์จขึ้นมาเลยครับเมื่อสักครู่ ค นี้ รับ สักครู่แป๊บนึงฮะเดี๋ยวทีมงานเราจัดการ ครับ นี่ฮะ สั้นๆนะฮะ อ่า ผมกลับเรียนนิดนึงว่า คือการปราบปรามคอร์เซนเตอร์นะครับ ครับ นะผมก็พูดทุกรายการว่าสมัยตอนผมเป็นรองผอ.ศูนย์ผมเป็นคนตั้งศูนย์นี้เป็นครั้งแรกโดยมีพลเอกรุ่งโรจน์แสงคล้ามเป็นผอ.ผมเป็นรองผอ.นะครับทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าคอร์เซนเตอร์เนี่ยนะครับจะหลอกคนประเทศไหนต้องใช้คนประเทศนั้นไปหลอกนะฮะทีนี้เราไม่สามารถทำให้คอนเซนเตอร์เนี่ยหมดไปจากโลกได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าเราทำได้โดยการทำให้ไม่สามารถหลอกคนไทยในดินแดนไทยได้นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าจะทำยังไงทุกวันนี้สมัยก่อนผมเป็นรองผู้จัดการศูนย์เนี่ยผมไปปราบเนี่ยนะฮะยังไม่มีกระทรวงดีเลยนะไม่มีอาวุธช่วยผมไม่มีกองบัญชาการไซเบอร์นะแต่เราอาศัยความสัมพันธ์ผ่านแดนแบบไม่เป็นทางการนะผมเดินทางไปปราบจับเนี่ยทั้งมาเลเซียนะจีนกัมพูชาเวียดนามนะกัวลัมเปอร์นะครับแล้วก็ดูไบนะครับฟิลิปปินส์นะผมไปทั้งหมดเนี่ยมา10 ประเทศคืออย่างนี้เวลาสืบสวนเนี่ยนะครับพอสมมติว่ามีผู้เสียหายอยู่100 รายเราก็ไล่เลยว่าเงินเนี่ยไปไหนนะสุดท้ายเงินออกไปที่กัมพูชาออกไปที่ฟิลิปปินส์สมมตินะฮะเราก็ไล่ต่อนะทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อไอหัวหน้าแก๊งอยู่ฟิลิปปินส์นะเราก็ไล่ต่อเราก็รู้เลยสืบจะรู้แล้วว่าเส้นเงินเนี่ยมันบอกแล้วว่าไอหัวหน้าแก๊งไอแก๊งเนี่ยมันตั้งฐานอยู่ที่กัมพูชาอยู่คอนโดชั้นไหนรู้ถึงขนาดนั้นเอาวิธีการผมนะอยู่คอนโดชั้นไหนพอรู้นะผมก็ส่งลูกน้องไปส่งตำรวจเราเนี่ยนะฮะไปล่วงหน้าก่อนนะเอาไปดูเป้าหมายก็ไปเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไปดูว่าไอคอนโดนี่มันมีจริงไหมอยู่ชั้นนี้จริงไหมพอได้เป้าหมายนะผมก็ขออนุมัติเดินทางผมไปเองนะเอากำลังไปแล้วผมก็ไปพบกับพบตรเขาเชื่อไหมครับว่าผมไปมาเนี่ยไม่ทั้งดูใบอะไรต่างๆนะครับไม่มีไปครั้งแรกไม่มีพบตรคนไหนหรือว่าผู้จัดการตม.ของเขาเนี่ยเชื่อถือผมเลยเขาบอกให้เขาไม่เชื่อผมหรอกคุณรู้ได้ยังไงว่าอยู่ตรงนี้เขาจะบอกผมเหมือนกันทุกประเทศว่าคุณห้ามยุ่งนะคุณอยู่เฉยๆนะผมก็เดี๋ยวเราตรวจสอบพอเขาตรวจสอบเขาพังประตูเข้าไปนะไอคอนโดต่างๆมันจะเป็นคอนโดหรูคือพวกนี้มันจะเช่าคอนโดหรูแบบเพนท์เฮาส์ใช่เพราะตังค์เยอะเพราะตังค์เยอะแล้วก็เอาคนไปกักขังแล้วแต่ละห้องก็จะมีห้องมีห้องที่1หลอกว่าเป็นตำรวจห้องที่2หลอกว่าเป็นแบงค์ห้องที่3เป็นปปงเพื่อให้โอนเงินวันนี้รูปแบบการหลอกเหมือนเดิมนะครับนะแต่พี่จะแตกต่างกันแค่นั้นเองคือเรื่องการโอนเงินเมื่อก่อนมันใช้ OTP โอนเงินกดหยอดตู้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละใช้บิตคอยวันคอยบิตคอยใช้คริปโตถูกไหมครับทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิมหมดแต่ต่างแค่เทคโนโลยีเรื่องการโอนเงินแค่นั้นเองนะฮะทีนี้พอเขาพังประตูเข้าไปนะเขาเห็นเลยว่าโหมีคนไทยอยู่เต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีโทรศัพท์มีแล้วเวลาห้องของมันเนี่ยมันจะบุรังไข่หมดนะมันจะบุรังไข่เพื่อจะให้เงียบซอฟเสียงแล้วก็บางห้องเนี่ยมันจะทำเป็นแบงค์มันจะมีไอ้นาฬิกาที่บ่งบอกว่าเป็นที่นี่คือแบงค์มันทำให้เหมือนแบงค์คือเข้าใจไหมมันทำเหมือนแบงค์คือพอไปเห็นของจริงเนี่ยจัดฉากเช่นในห้องมันบุรังไข่เลยเพื่อให้ห้องนี้เงียบนะทีนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยถามว่าทำไงทุกประเทศมันก็จะเหมือนกันหมดบอกให้คุณห้ามยุ่งนะเดี๋ยวเราขอสอบก่อนผมก็ต้องบอกว่าเอางี้ได้ไหมคือสิ่งที่ผมให้ข้อมูลคุณเจอของจริงแล้วนะเพราะฉะนั้นข้อมูลผมมันถูกต้องเอางี้คุณสอบเมื่อคุณสอบผมขอเอางี้เอาโทษนะฮะย้อนกลับพอเข้าค้นเขาเจอผมบอกว่าเอางี้ผมขอเข้าไปแล้วกันเขาบอกเขาให้เข้ามา3 คนนะผมบอกโอเคได้พอผมเข้าไปเจอที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลได้หมดคือเข้าใจไหมฮะพอเจอที่เกิดเราจะขอถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ทีนี้เขาก็จะเอาไปสอบไอ้พวกนี้
คดีแรกคือหลบหนีเข้าเมืองนะคดีหลักเลยนะทีนี้พอเราไล่ได้ปุ๊บเนี่ยพอเขาสอบเสร็จเขาต้องส่งตัวมาให้เราส่งตัวข้ามมาประเทศไทยครับทีนี้ไอการดำเนินการแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้วิธีการทางการทูตนะเราใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพบตรจริงๆมันควรจะต้องเป็นทีนี้ทางการถูกต้องไหมอันนี้คือทางแบบไม่ได้ทางการใช่แต่ได้ประโยชน์ทีนี้ผมพูดต่อนะเช่นอย่างเนี้ยอย่างดูไบเนี่ยเขาบอกว่าเอาโทษจีนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาให้ผมทั้งหมดนะไอ้ทั้งหมดที่ผมคนไทยทั้งหมดเนี่ย20 กว่าคนเนี่ยรวมถึงคนไม่ใช่ชาติเขาด้วยนะเช่นคนเกาหลีเขาส่งมาให้เราด้วยเพราะเป็นผู้ต้องหาด้วยแต่เขาบอกว่าเอางี้ได้ไหมคือถ้าเขาส่งตรงมาไทยเนี่ยมันไม่มีพรบส่งร้ายข้ามแดนเอางี้ได้ไหมคือเขาจะใส่เครื่องบินอันนี้เรื่องจริงนะเขาจะใส่เครื่องบินมาแล้วมันจะไปทรานสิตที่ประเทศไทยคุณไปเอาตัวออกมาเองพอมันแวะทรานสิตประเทศไทยผมก็ไปเอาตัวมันออกมาคือเข้าใจไหมคือไม่งั้นเอางี้ผมทำแบบนี้นะผมดูนะฮะผมออกหมายจับทั้งหมด500 กว่าหมายจับ650จับไปแล้ว655 รายรวมถึงไอ้174 รายเนี่ยที่ผมจับเนี่ยไม่ใช่เป็นบัญชีม้านะเป็นคนจีน174 รายหัวหน้าแก๊งรองหัวหน้าแก๊งแล้วคนไทยที่เป็นผู้ช่วยเดี๋ยวผมให้ไปดูอีกชาร์ตนะฮะเปิดอีกชาร์ตหนึ่งมี2 ใบนี่นะผมเห็นไหมครับถ้าท่านดูสถิตินะฮะผมมารับงานเนี่ยนะตั้งแต่พศปี2561 ท่านดูนะฮะผมปลาย60พอปลาย60เนี่ยท่านดูสถิติการรับแจ้งเหตุคอนเซนเตอร์514 คดีนะฮะนะ100,000 กว่าล้านบาทนะก็คือมีคนแจ้ง514 คนแล้วกันผมพูดง่ายท่านดูผมทำปีเดียวเนี่ยสถิติการรับแจ้งเหลือ0คือวันนี้ผมต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องทำแบบนี้ผมไม่ได้บอกผมเก่งนะแต่ว่ามันต้องวัดด้วยคนรับแจ้งถูกไหมฮะถ้าไม่มีคนแจ้งก็คือไม่มีคนเดือดร้อนถูกไหมครับแต่วันนี้ท่านดูนะฮะผมไม่ได้เอาไอเซดีอันหลังมาให้ดูท่านรู้ไหมว่าผมทำเนี่ยนะฮะ60หรือ61 62ผมทำจนเหลือ0ทีนี้ถามว่าอะไรเกิดขึ้นพอผมดำเนินคดีพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติท่านเชื่อไหมฮะสมัยผมทำไม่มีพรบบัญชีม้าแต่คนถือบัญชีม้ากับไอคนจีนเป็นเจ้าของแก๊งเป็นเจ้าของคอร์เซ็นเตอร์รับโทษด้วยกันศาลจำคุกคนละ10 ปีต่อ1 กรรมนะเพราะนั้นมันหลอก5 กรรมก็50 ปีแต่ถามว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ดำเนินคดีพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเพราะเราขี้เกียจสืบสวนแล้วไปเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันอันนี้สำคัญนะฮะวันนี้เราแยกส่วนเราดำเนินคดีแค่ความผิดอะไรฮะฐานหลอกลวงซึ่งมันอัตราโทษมันน้อยถามว่าเรื่องบัญชีม้าอัตราโทษเป็นเท่าไหร่เองปรับและไอ้พวกนี้ก็ออกมาทำอีกแต่สมัยผมทำท่านเห็นไหมฮะจนกระทั่งประเด็นหลักสุดท้ายถามว่าทำไมลดเพราะไม่มีคนไทยกล้าไปทำอีกแล้วเพราะผมไปจับคนไทยต่างแดนไอ้คนไทยก็ลืมว่าเฮ้ยรองโจ๊กมันจับจริงเว้ยเฮ้ยกูติดคุกกันชิบหายเลยพอไม่มีคนไทยไปอยู่คอนเซ็นเตอร์มันก็ไม่มีใครหลอกคนไทยในประเทศไทยไอ้ตัวเลขนี่คือไปหาข้อมูลได้ใช่ไหมนี่คือตัวเลขจริงใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าไม่มีปั้นขึ้นมาไม่ใช่ปั้นขึ้นมาเอางี้นะครับผมเอาตัวเลขนี้ไปโชว์ทุกที่ไม่ว่าผมจะไปชี้แจงเรื่องทิปรีพอร์ตที่สหรัฐอเมริกาผมก็เอาอันนี้ไปโชว์แต่ทีนี้ถามว่าวันนี้ท่านเห็นไหมครับเราจับทุกวันเราแถลงทุกวันแต่เราไม่เคยมาบอกว่าเอางี้ผมบอกวันนี้ยิ่งจับยิ่งเพิ่มนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมครับว่าเราทำยิ่งเพิ่มอาจารย์มพิชิตประเด็นนี้เราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วคือเหมือนทำไมทำแล้วยิ่งทำมันยิ่งเยอะถูกครับโทษมันเบาไงแต่อันเนี้ยสิ่งที่รองโจ๊กกำลังจะบอกมันสะท้อนให้เห็นว่าต้องใช้คอนเนคชั่นส่วนตัวต้องใช้อะไรที่มันไม่ใช่ทางการเพื่อที่จะไปดำเนินการคำถามคือแล้วทำไมมันไม่มีการทำแบบเป็นทางการแล้วไปทลายแบบนี้ล่ะครับ คุณทินก็รู้ว่าถ้าเป็นทางการเนี่ยปัญหาระบบราชการกลไกบ้านเราก็ต้องกลับมาถามว่าท่านครับจะให้หน่วยงานไหนทำใช่หนึ่งก่อนเนี่ยใช่คือไม่แข่งกันออกตัว ไม่แข่งกันว่าเสนอหน้าผมงานนี้เป็นทางผมครับผมขอจัดการไม่มีแล้วแต่ว่าจะให้ใครรับผิดชอบนี่คือปัญหาขั้นต้นคลาสสิกดังนั้นถ้าฝ่ายการเมืองไม่ชัดเจนหรือไม่อ่านงานทะลุนะก็จะมอบหงายบทบาทผิดฝาผิดตัวนะครับอันนี้แต่ผมกลับมาที่เกาหลีใต้นิดนึงนะครับที่อาจารย์บอกว่าเกาหลีใต้คือสังคมเขา
โอ้โหตอนนี้เป็นข่าวใหญ่ที่สุดของประเทศของเขาถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสังคมก็กดดันไปที่รัฐบาล ใช่ พอกดดันประชาชนกดดันที่รัฐบาลเสร็จปุ๊บเขาขยับทันที เขาก็อยากทันที ถูกต้องไหมฮะนั่นหมายความว่าเขาตอบสนอง ครับ สิ่งที่ประชาชนรู้สึก สิ่งที่สังคมรู้สึก ถูก ถูกไหมฮะ ถูก แต่ประเทศไทย ก็คิดว่า ตัดภาพกลับมา ตัดภาพกลับมาคืออย่างนี้ว่าเราเนี่ยคือผมคิดว่าฝ่ายการเมืองและฝ่ายผู้ปฏิบัติประเมินอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนต่ำเกินไปนะครับก็แม้ว่าคนจะด่าแค่ไหนก็อย่างมากก็คอมเมนต์นะก็คือเขาทนได้ก็คือว่าตราบใดเงินกระเป๋ายังไม่พร่องต่อให้ด่า โอ้โห นี่ไงสันดานเป็นอย่างนี้คุณ อุ๊ยอย่างนั้นเลย ผมนึกบอกว่าถ้าประเทศเราขับเคลื่อนชี้เป้า หรือว่าไม่ได้กล่าวหาสังคมเคลือบแคลงบุคคลคนนี้เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยนะครับต้องออกมาชี้แจงต้องเอามาพลวันตัดตอนนี้เห็นว่าหลักฐานประจักษ์พยาน ผมไม่ได้เกี่ยวข้องนู่นนั่นนี่ เราต้องการภาพพวกนี้ให้มากๆสองบุคคลที่ถูกเชื่อมโยงใครก็แล้วแต่ ครับ ต้องให้ความร่วมมือ อย่าไปฟ้องอย่าไปดำเนินคดีคนที่เขาดำเนินการตรวจสอบมันดูตลกย้อนแย้งไหมคุณควรไอ้ที่คุณว่ามาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ความร่วมมือเลยมาเลย แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปกล่าวคือจะกล่าวหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อไม่ได้ปัดนะคือแก้ข้อกล่าวหาว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย ครับ ต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ไม่ใช่ไปฟ้อง ไม่ใช่ไปฟ้อง ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้พูดใครแต่ว่า เราไม่รู้ ผมมองว่าคือที่ผ่านมาประชาชนก็จะเห็นอย่างนี้ว่าอะไรความรู้สึกรู้สา โอเค แต่ความรู้สึกต่อประชาชนน้อยเกินไป ถ้าอย่างนี้ผมถามข้ามช็อตไปเลยนะครับ ครับ ท่านทั้งอาจารย์แล้วก็ท่านสุรเชษฐ์นะฮะคิดว่ารัฐบาลจากนี้ไปจะมีไม้เด็ดอะไรออกมาหรือเปล่า เพื่อที่จะให้สังคมได้รู้สึกว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องของกัมพูชา พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับ ยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษ ด้วย 10 โปรแกรมอัจฉริยะ ครบจบในหม้อเดียว วันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เนื้อของคุณเปื่อยเร็วขึ้น 3 เท่าครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีหม้อนี้นะครับเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะ ซึ่งจะทำให้อาหารของคุณนะครับเปื่อยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโปรแกรมอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวซูวีหรือตุ๋นยาจีน และตัวหม้อด้านในนะครับยังเคลือบนอนสติ๊กไม่ติดหม้อนะครับไว้ทำเมนูผัดได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษ สั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ กลับมากันต่อนะครับพูดคุยกันต่อนะฮะอาจารย์บรรวิชิตครับเอาเข้าประเด็นเลยนะฮะคุณคิดว่ารัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล ครับ นะฮะจะมีไม้เด็ดอะไรออกมาเกี่ยวกับการปราบปรามสแกมเมอร์หรือเกี่ยวกับการจัดการไทยกัมพูชาครับมีหลายเรื่องนะมีทั้งสแกมเมอร์มีทั้งเรื่องของดินแดนชายแดนอะไรพวกเนี้ยฮะ ผมไม่รู้ว่าแนวทางรัฐบาลจะทำอย่างไร ฮะ ครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่ทำได้แล้วสังคมว่าทำไมไม่ทำน่าจะทำเช่นการตัดสัญญาณไฟอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ครับ เพราะอย่าลืมว่าพวกบ่อนคาสิโนหรือเป็นการลดการเสริมกำลังของทหารฝั่งนู้นด้วย เขาก็ต้องใช้ไฟอ่ะถ้าตัดไฟเนี่ยมันคือพูดง่ายๆว่าทำให้ความปลอดภัยฝ่ายความมั่นคงทหารที่ลาดตระเวนเนี่ย ครับ จะได้เปรียบมากขึ้น ครับ นะไม่ถึงตัดไฟแล้วก็พวกแก๊งต่างๆ ก็ต้องย้ายฐานกันไปการผลิตสองคือต้องเลิกนะที่สังคมบอกอาจจะเป็นจุดแข็งนิสัยคุณลักษณะคนไทย ที่ว่าเป็นจุดแข็งแล้วบางครั้งก็อาจจะเป็นหอกทิ่มแทงตัวเอง คือคำว่าเกรงใจ รัฐบาลชุดนี้จะต้องไม่เกรงใจใครแต่แบบเกาหลีอะลุยเลยโอ้จะเอากองกำลังเข้าเขมรน่ะต้องเป็นอย่างนี้ต้องประกาศคือผลประโยชน์ของชาติคือถ้าท่านทำสำเร็จ ถ้าท่านทำสำเร็จนะ
ไม่ต้องไปเกรงใจว่าใครพรรคร่วมจะไม่มาเป็นอะไรจะเสริมทัพมันมีแต่จะลำบากใจว่าคนอยากจะย้ายเข้าพรรคถ้าแก้ปัญหาสแกมเมอร์สำเร็จปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาคนไทยให้รัฐบาลให้โอกาสนี้มาแก้ปัญหาเป็น first priority เป็นเรื่องลำดับแรกๆที่ต้องทำเนี่ยควบคู่กับปากท้องเนี่ยจะวางล้อมรั้วหรือการได้คืนพื้นที่เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอละแต่ถ้าแก้ปัญหาสแกมเมอร์ได้คุณคุยโวได้ทั้งชาตินะครับเหมือนเป็นนโยบายที่บอกว่าเนี่ยคือมันหากินได้ตลอดเพราะฉะนั้นคือวัดกฤษรัฐบาลคือนี่เลยตอนนี้ต้องลดความเกรงใจแล้วถ้าสูว่าจัดการทุกอย่างแล้วคนที่ถูกไปเชื่อมโยงหรือสู่สังคมตั้งแง่นะก็ต้องรีบดีดตัวเองออกมาจากพื้นที่ตรงที่คนตั้งคำถามเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแล้วเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนตัวเองให้ชัดเจนนะครับอันนี้มันจะมีภาพที่รู้สึกว่าไปต่อได้ต้องห้ามเกรงใจครับท่านโจคิดว่าจะห้ามเกรงใจกันได้ไหมฮะในรัฐบาลชุดนี้คือใช่ครับเหมือนที่ท่านอาจารย์วันวิชิตพูดนะครับถูกต้องทุกอย่างคือวันนี้ผมต้องกราบเรียนขออนุญาตต้องขอโทษพี่หนูนะฮะในฐานะที่รู้จักกับท่านนะฮะว่าคือวันนี้ถ้าพี่หนูเนี่ยทำเรื่องนี้ไม่เป็นรูปธรรมนะรับรองได้ว่าคะแนนตกแน่นอนนะครับแล้วก็ความศรัทธาที่มีประชาชนมีต่อพี่หนูเนี่ยวันนี้ตกแน่นอนแล้วผมก็เชื่อนะครับว่าวันนี้ผมยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วผมก็เชื่อว่านะขออนุญาตพูดแล้วกันว่าก็คงจะคล้ายๆรัฐบาลนายกเศรษฐาซึ่งนายกเศรษฐาก็พูดแบบนี้นะแต่ว่าผมก็พูดออกรายการสมัยก่อนว่าสิ่งที่นายกเศรษฐาพูดเนี่ยว่าจะปราบคอนเซนเตอร์ต่างๆมันเป็นแค่วาทกรรมสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะก็มาตรงนี้อีกนะฮะวันนี้ต้องเรียนว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มันต้องไม่ใช่ผมมันต้องเป็นผบ.ตร.นะที่ต้องมาออกรายการที่ต้องมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำอะไรนะครับในฐานะผมเป็นตำรวจนะครับผมไม่ได้เป็นคู่กรณีแล้วไปว่าเขานะแต่ว่าเราพูดหลักการว่าวันนี้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมาออกรายการเนี่ยต้องเป็นผบ.ตร.แล้วมอบหมายใครไม่ได้นะแล้วก็วันนี้ผบ.ตร.ต้องขยับนะวันนี้นายกอึกอักเพราะว่างงเพราะอะไรฮะผบ.ตร.ก็ไม่ออกอาวุธไม่รู้จะทำยังไงผบ.ตร.ก็ไม่ออกอาวุธปปง.ก็ไม่ออกอาวุธกระทรวงดีก็ไม่ขยับถูกไหมฮะก็นายกก็งงเลยดิถูกไหมฮะทีนี้วันนี้เนี่ยผมว่าความเกี่ยวกับใจเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มนับ1นับ2นับ3ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้าอย่างนั้นการประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมีรายงานข่าวนะฮะบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะบินมาแล้วเป็นประธานในพิธีลงนามสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาตรงนี้เป็นโอกาสทองของเราในการที่จะดำเนินการหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับในออนไลน์คุณผู้ชมครับไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถงไปเถียง Facebook CS7 HD News ครับตามกันต่อในออนไลน์ได้สำหรับทีวีนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ถงไปเถียงครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับรายการถมไปถึงในช่วงของออนไลน์กราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ YouTube ของเราพอเดินมันมีปัญหาเล็กน้อยในช่วงท้ายนะฮะก็ทำให้สะดุดไปนะครับแต่อยากให้ทุกท่านกลับมากันหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะครับวันนี้แขกรับเชิญ2ท่านนะครับพูดน่าฟังในข้อมูลต่างๆนะครับท่านหนึ่งนะฮะอดีตเคยไปลุยถึงกัมพูชานะครับแล้วก็ไปอีกหลายประเทศนะครับเพื่อที่จะจับคนไทยนี่แหละครับ ที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วหลอกคนไทยกันเองในประเทศของเรานะครับจากประสบการณ์ของท่านนำมาเล่าสู่กันฟังบางท่านก็ชื่นชมบางท่านก็บอกเอ้ยมาอะไรนะมาโม้ผลงานของตัวเองไม่ใช่ครับแต่อยากให้ยกเป็นตัวอย่างแล้วลองเปิดใจฟังดูนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านเคยทำมาแต่มีนัยสำคัญที่สิ่งที่ท่านพูดก็คือเรื่องของการใช้คอนเน็กชันส่วนตัวในการไปซึ่งมันฟังแล้วรู้สึกละเหี่ยใจเหมือนกันนะทำไมจะต้องเป็นคอนเน็กชันส่วนตัวในการไปช่วยเหลือประเทศชาติล่ะครับทำไมไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ควรจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนกับประเทศชาตินั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการที่ท่านเล่านะครับอะไรสถิติอะไรก็ว่าไปท่านจะโอ้ยมันลดลงอันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญก็คือนัยยะของการเล่าตรงนี้มันมีเรื่องของคอนเน็กชันส่วนตัวใช่ไหมอาจารย์มันไม่ชิดครับผม อีกท่านหนึ่งมุมมองของอาจารย์วิเคราะห์เรื่องของการเมืองเป็นฉากๆให้เราได้เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวจะถามต่อด้วยนะว่าสุดท้ายประเทศไทยเราจะไปต่อยังไงแล้วอาจารย์วันวิชิตพูดชัดเจนว่ารัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลต้องไม่เกรงใจใช่ ต้องไม่เกรงใจคุณผู้ชมตีความเอานะครับไม่เกรงใจใครอะไรยังไงถ้าไม่เกรงใจคุณสามารถที่จะจัดการเรื่องของสแกมเมอร์ได้นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศแล้วมันน่าเจ็บใจไหมครับเกาหลีใต้เขามาวันเดียวปุ๊บกัมพูชาตอบสนองทุกอย่างโอ้คุณมาเนตไม่มีภาพไหมรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ระดับที่2มาเช็คแฮนด์กับคุณมาเนตแล้วมีการโอ้โหออกมาบอกโอ้ให้ความร่วมมือกันดิบดีแล้วก็มีภาพไปทลายนะฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ฮะเป็นภาพนี้ที่เขาไปเจอกันนะฮะระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีคุณมาเนตของกัมพูชาแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศลำดับที่2นะครับจับมือกันและหลังจากนั้นไม่นานทลายแก๊งเลยแล้วมีการเหน็บแนมมาที่ประเทศไทยด้วยนะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้อะไรนะความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านโอ้โหฟังแล้วมันเจ็บใจไม่ผมไม่ได้รู้สึกเจ็บใจมันรู้สึกแบบเฮ้ยโอ้โหอะไรวะมันเป็นการประจานความกระจอกของเขาคุณเอาละฮะใช่เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่จัดการสักทีเนาะใช่อยู่ดีๆเกาหลีใต้มาแป๊บเดียวมันก็เลยทำให้เราคิดไงว่าแสดงว่าเกาหลีใต้มีบารมีมากกว่าเราเหรอมีกำลังมากกว่าเราเหรอมีพลังในทางเศรษฐกิจมันก็สูงกว่าใช่อันนี้ไม่ปฏิเสธทางเศรษฐกิจโอเคใช่รัฐต่อรัฐมันศักดิ์ศรีเท่ากันนะไม่ว่าประเทศเล็กประเทศใหญ่มันควรจะเท่ากันเป็นอย่างนั้นแต่เรื่องประสิทธิภาพของฝ่ายการเมืองและความมุ่งมั่นแล้วก็ภาคประชาสังคมเขาคือถ้าไม่ได้คำตอบไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องเผชิญหน้ากลับบ้านน่ะคือคนเกาหลีเขาเป็นอย่างนั้นเอาญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะคือทำอะไรผิดคือเขารับผิดชอบแล้วลาออกเลยนะคือเกาหลีใต้เนี่ยเอาอย่างงี้เขาเป็นอย่างนี้มานานยังสมมติว่าการเมืองทำไมมันคัดกรองคนเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเขาจะมี petition ออนไลน์คือการทำโหวตอ่ะสมมติว่าในการเลือกตั้งปี69เนี่ยสมมุติว่าถ้าใช้วิธีคิดเรามีวัฒนธรรมแบบเกาหลีเมื่อไหร่นะถ้าพรรคนี้ปุ๊บจะให้ใครลงสมัครจังหวัดไหนหรือเขตไหนเนี่ยเขาโอเคมันเหมือนคล้ายๆ primary vote แต่ฟังประชาสังคมบอกมีเรื่องร้องเรียนของนายวันวิชิตพรรคนี้ไม่ควรรับเขารับฟังแล้วมีหลักฐานด้วย1 2 3 4มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยแต่บ้านเราเนี่ยพฤติกรรมพัวพันอะไรเยอะแยะไปหมดน่ะใช่ไหมก็บอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุดก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ของเขาเนี่ยมีแค่เรื่องร้องเรียนแค่นั้นนะพฤติกรรมอื้อฉาวบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันเป็นสปิริตเนี่ยมันอยู่ต่อไม่ได้นึกออกไหมฮะถ้าบ้านเราเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เราแบบดุดันเสียอัตลักษณ์ความเป็นไทยในความสุภาพเรียบร้อยเนี่ยแต่ถ้าเราแข็งคือตรวจสอบมันต้องถูกยอมรับนั่นคือการตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับถ้าอย่างนั้นการเมืองมันจะเข้มแข็งผมถึงบอกไว้ว่าถ้าระยะเวลา 3-4 เดือนแก้ปัญหาไม่ได้กระแสมันพลิกผันเนี่ยมันไม่ได้กลับไปรัฐบาลเดิมนะมันจะไปอีกคนที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยแบบถล่มทลายนะครับกระแสชาตินิยมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ปัญหาปากท้องคอลเซ็นเตอร์ปัญหาอาชญากรรมซึ่งคุณอย่าลืมนะไทยกัมพูชาเนี่ยมันกระทบหมดทั้งที่นะพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะเรื่องหลายที่หลายที่ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาต่างๆสแกมเมอร์ใช่ไหมฮะคือทุกเรื่องคือตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนตุลาเนี่ยจะเข้าพฤศจิกาแล้ว
ความรู้สึกของผู้คนไม่เคยขยับออกเรื่องไทยกัมพูชาเลยและสแกมเมอร์มันเป็นเรื่องความท้าทายที่เกี่ยวพันด้วย ก็แน่นอนสิฮะ ถูกไงฮะ เพราะเราแต่ละปีเราทำอย่างถกไม่เถียงเราทำเยอะมากใช่ไหมไอ้แก๊งคอร์เซนเตอร์เราพยายามข่าวช่อง 7ของเรานะฮะก็พยายามที่จะนำเสนอข่าวว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซนเตอร์แล้วทำไมมันมีเยอะจังเลยยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งทำยิ่งเยอะแล้วคนฆ่าตัวตายอ่ะหมดเนื้อหมดตัวจากแก๊งคอร์เซนเตอร์อ่ะ ใช่ ไอ้คนที่ไม่เคยโดนแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าก็มึงโง่เองไอ้นี่ คือไม่เดินกับตัวเองอะไม่รู้แหละ ใช่ผมต้องบอกคุณอย่าพูดอย่างนั้น ถ้าคุณไม่โดนกับตัวเองคุณไม่รู้หรอกไอ้พวกนี้มันเก่งมากนะ ขนาดระดับนะทั้งด็อกเตอร์ทั้งอาจารย์ เป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยโดน ทุกอาชีพโดนหมดนะท่านรองโจสามารถยืนยันตรงนี้มันโดนหมดนะครับ ใช่ครับ เวลามันหลอกแบบโอ้โหแล้วส่วนมากจะเป็นคนสูงวัยอ่ะ ใช่ ที่โดนถูกต้องไหมฮะเก็บเงินมาทั้งชีวิตอ่ะจะเกษียณซะหน่อยอะหมดตัวเงี้ยก็เพราะแก๊งคอร์เซนเตอร์มันเป็นปัญหาหนักของประเทศจริงๆอ่ะแล้วทำไมเราไม่แก้ปัญหานี้อะทำไมเราแก้ไม่ได้อ่ะนั่นคือคำถาม ถูกไหมอาจารย์วันวิชิตเราต้องไม่เกรงใจใคร ครับ ที่ท่านอาจารย์วันวิชิตพูด ครับ เอาละคุณผู้ชมก่อนที่จะไปที่ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะจริงใจเลยโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมอยากฟังความคิดเห็นของผู้ชมนะฮะว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ แล้วผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้มีอคติกับพรรคไหนใครเป็นส่วนตัวใดทั้งสิ้นนะครับ แต่เรากำลังจะบอกว่าสังคมมีความรู้สึกยังไง สื่อเองเวลาไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้แล้วได้ฟีดแบ็กกลับมายังไง แล้วมันสะท้อนออกมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันก็เลยถามแทนประชาชนว่าตกลงรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวิรกูลยังไงกับแก๊งคอร์เซนเตอร์ยังไงกับสแกมเมอร์ยังไงกับกัมพูชา ก่อนหน้านี้เป็นรัฐบาลเพื่อไทย เราก็ถามคำถามเดียวกัน เราก็พูดเหมือนกันถูกต้องไหมครับ ไม่มีอคติส่วนตัวนะครับ แล้วก็ยินดีแล้วก็พยายามที่จะติดต่อฝั่งของทางด้านของซีกของรัฐบาล เพื่อให้เราพยายามอยู่เนาะอย่าละความพยายามทุกท่านอย่าละความพยายามน้องๆทีมงานของผมเก่งมากขอบคุณมาก อย่าละความพยายาม สู้ต่อละผมขอไปประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับไหนๆท่านสุรเชษฐ์อยู่แล้วท่านอาจารย์วันวิชิตอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น การประชุมสุดยอดอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียคุณผู้ชมครับอันนี้สำคัญนะฮะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีรายงานข่าวว่านายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับมีโอกาสที่จะมาร่วมลงนามสันติภาพไทยกัมพูชาซึ่งมีการสอบถามไปที่คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติคือใครครับท่านคือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็บอกว่ายังไม่ได้รับการยืนยันจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับว่าตกลงจะเป็นอย่างนั้นจริงว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะไปจริงแต่ได้มีการสอบถามไปแล้วนะฮะคุณสิริพงศ์บอกซึ่งวันนี้กระทรวงการต่างประเทศได้พูดถึงกระบวนการนะฮะเนื่องจากนายกต้องเดินทางระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้และวันที่ 29 ตุลาคมท่านนายกต้องเดินทางไปประชุมเอเปกที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะฮะ ซึ่งท่านนายกก็จะมีการพูดภาพรวมทั้ง2เวทีเลยนะฮะซึ่งโอกาสดีนะประเทศไทยตอนเนี้ยถ้าจะไปฟ้องชาวโลกให้เห็นนะว่าเฮ้ยตกลงเราโดนอะไรยังไงบ้างซึ่งมี10กว่าประเทศที่ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมและอยากจะขอพูดคุยกับท่านนายกด้วยนะครับในประเด็นนี้ซึ่งท่านนายกก็จะพยายามไปให้ครบทุกองค์ประชุมอย่างไรก็ตามครับจะต้องมีการไปประชุมกับทางสหรัฐหรือไม่นั้นยังไม่ได้รับการยืนยันต้องรออีกฝั่งเสนอมาก่อนนั่นหมายความว่ายังไม่มั่นใจยังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนนะฮะทั้งสองท่านว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะไปเป็นประธานที่เขาบอกนะหรือเป็นสักขีพยานก็ได้สักขีพยานในการเซ็นสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งก่อนที่จะไปเซ็นสันติภาพนะท่านรองโจ๊กมันต้องมีรายละเอียดก่อนป่ะ ใช่ครับถูกต้อง รายละเอียดต้องชัดเจนก่อนใช่ไหมอาจารย์ ถูกต้อง ไหม ครับ ว่าเราเสนออะไรไปยังไงถูกต้องไหมฮะแล้วกัมพูชารับข้อเสนอหรือไม่รับเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะกัมพูชาเองก็ต้องมีข้อเสนอกลับมา ครับ มันต้องทำงานแล้วมันก็ต้องโต้แย้งกันน่ะแล้วสุดท้ายเราจะเสียเปรียบหรือเปล่า ใช่ใช่ ผมบอกคุณ โอเคอาจารย์ก่อน อาจารย์ก่อนอาจารย์ คือไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยเราบอกว่าอะไรเป็นข้อยุติเป็นการอะไรนะเซ็นสัญญาสันติภาพ มันเป็นเป็นเซ็นสัญญาภาพมากกว่าไม่สันติตัดไป
เป็นสัญญาภาพ สัญญาภาพที่ถ่ายร่วมกัน แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเอง ไม่มีสันติภาพไม่มีสันติ ไม่มีสันติอย่าง ทำไม แท้จง อาจารย์คิดอย่างนั้นนะครับ ด้วยคือความประพฤติอย่างต่อเนื่องนะกำมลสันดานที่เราเห็นมาอย่างต่อเนื่องว่า อุ้ย 28 กรกฎาคมที่หยุดข้อตกลงหยุดยิงกัมพูชาไม่เคยแผ่วเลย ในการใช้ทุกเวทีในการใส่ร้ายกล่าวหาประเทศไทย เสียมอย่างนั้นเสียมงี้ร้องไห้นะแล้วก็ฟ้องพ่อฟ้องแม่ในเวทีการประชุมต่างๆนะครับถามว่าจะไปประชุมเพื่ออะไรสันติภาพประชุมไปอยู่แล้วสุดยอดผู้นำอาเซียน แต่เพื่อจะสันติมันไม่มีประชุมภาพได้ ตัดคำว่า peace ออกตราบใดที่คุณยังเสริมกำลังตราบใดที่คุณยังแอบลักลอบวางทุ่นระเบิดตราบใดที่ยังแบบเอาแก๊งแครอทปลอมเป็นพระมาทำร้ายร่างกายเอาไม้มาตีทหารตชดฟอันเนี้ยที่คิ้วแตกเนี่ยนะตีแต่พอเป็นเรื่องเพลงผีเรื่องอะไรเงี้ยเปิดในประเทศไทยจะเป็นจะตายมันขำอายชาวบ้านเขาเพราะอะไรรู้ไหมคือมันแสดงว่าไสยศาสตร์ฝั่งกัมพูชามันตกต่ำถดถอยลง กลัวฝั่งไทยแทนปกติเนี่ยคนไทยเคารพนะว่ามนต์ดำจากเขมรสุดยอดเป็นหนึ่งในใต้ล่า แล้วจู่ๆมากลัวเสียงโหยหวนซึ่งเราก็รู้ว่ามนต์ดำไม่มีทางเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยยอมแพ้คุณควรจะภูมิใจ แสดงว่าจิตคุณอ่อนนะ คุณฟอร์มตกมากนะผมอันนี้มันเป็นความจริงเอาคุณได้ยินใช่ไหมพวกตั้งแต่เด็กๆนะแถวอีสานใต้เวลาเอาเสกอะไรเข้าท้องเนี่ยก็มาจากเพื่อนบ้านอันแข็งแกร่งด้านไสยเวททำไมคุณแคนคุณบอกว่าไทยอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่กลัวเรานอนหลับได้สบายไม่มีกลัวใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ไปโฆษณาหนังให้อะไรนะเดี๋ยวจะว่าอย่างนี้ผมเพียงอธิบายว่าด้วยพฤติกรรมอย่างสืบเนื่องความเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็จะหาเรื่องแล้วที่สำคัญนะถ้าสมมติไปท่านนายกรัฐมนตรีพลาดหรือไปเซ็นเวทีเอเปกเขาก็จะทะลึ่งฟ้องเราต่อไปเสียค่าโง่อีกอย่างที่โฆษกรัฐบาลพูดถูกแล้วตราบใดที่หนึ่งไม่บรรลุข้อตกลงทั้ง4ข้อในแง่ของการปฏิบัติได้จริงเป็นเชิงประจักษ์เนี่ยนะฮะเราทำไม่ได้นะครับเราทำไม่ได้ผมคิดหนึ่งสิ่งที่โฆษกรัฐบาลพูดอย่างนี้อย่างน้อยก็ไม่ได้อึมครึมเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่เราต้องตั้งรับกับกัมพูชาในอดีตพูดว่าเรามีเงื่อนนี้โอเคอาจจะผูกเป็นกดดันตัวเองแต่เราก็แสดงให้เห็นถ้าสมมติว่าชัดเจนถ้าสมมติว่าอันหนึ่งใน4ข้อวันนี้กัมพูชาถอนกำลังแก๊งแครอทไม่โผล่อีกแล้วหนองจันเราเข้าไปยึดเขาไม่ได้ยึดสิถ่ายถอนบ้านสิ่งปลูกสร้างเขาได้หมดเนี่ยซึ่งมันเป็นพื้นที่ของเรานะมันเป็นที่ของเรามันเป็นที่ของเราถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็สัญญาณให้ความร่วมมือเริ่มดีขึ้นนะครับนะแล้วคุณไม่ต้องมาเอาคณะสังเกตการอะไรเงี้ยเข้ามาเราก็จะใช้ผู้สังเกตการเพื่อความแฟร์กับเรากับคุณด้วยหนึ่งใน4ข้อที่เรายื่นคำขาดชัดเจนท่านนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนนะ4ข้อ1ใน4ข้อนั้นคือปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะใช่ถูกต้องไหมฮะซึ่งในการที่ประชุมเอเปกเนี่ยผมคิดว่านายกรัฐมนตรีก็เอาเรื่องนี้ไปหารือเพราะมันไม่ใช่เฉพาะที่เกาหลีที่เป็นเจ้าภาพก็โดนชาติอื่นๆก็โดนในการลุกไล่ในการลุกคืบล้อมกัมพูชาเนี่ยทั่วโลกที่ไปโดนล่อลวงสแกมเมอร์ไปทำสแกมเมอร์ไปคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ยเราเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกประเทศต่างๆที่มีศักยภาพในทางเศรษฐกิจและศักยภาพทางสังคมโลกเนี่ยไปแบบเหมือนทวิภาคีกดดันกัมพูชาเหมือนเกาหลีอย่างเงี้ยเอาเลยให้มันหมุนเวียนไปตลอดเวลาเนี่ยเข้าออกเนี่ยนะครับเท่ากับเป็นการบีบท่อน้ำเลี้ยงว่าถ้าคุณไม่อยู่เคารพกติกาสังคมโลกด้วยธรรมาภิบาลมากขึ้นคุณก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะทำตัวอย่างนี้เห็นไหมเพื่อนผมบอกว่าที่อยู่ทางนู้นบอกว่าคุณเซนเนี่ยไม่รู้ป่วยหรือกลัวเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่ออกมาตีกอล์ฟมาเป็นเดือนแล้วปกติเขาตีกอล์ฟนะบ้านเมืองยากดีมีจนยังไงก็ไม่รู้ว่าต้องมาตีกอล์ฟกินกาแฟสตาร์บัคไขว่ห้างใส่เนี่ยนั่งไขว่ห้างดื่มสตาร์บัคเย้ยแต่ที่คนไม่มีน้ำเปล่าจะกินแหนมชายแดนนะน้ำบริสุทธิ์น้ำอะไรไม่มีนี่ไงเราก็ต้องเอาข้อมูลเงี้ยไปลุกทางการทูตในแง่ข้อมูลให้แต่ละชาติเขากดดันดังนั้นผมมองว่าสิ่งหนึ่งทรัมป์จะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยแกพูดไปให้พ่อใหญ่เขาล่างไปเขาก็ฝอยเขาก็ได้ภาพมาร่วมแต่จริงๆเรื่องไทยกัมพูชาเป็นเป้าหลอกเขาจริงๆคือมาข่มให้เห็นว่าเฮ้ยมาสถาปนาพื้นที่ว่าอินโดแปซิฟิกและอาเซียนเนี่ยเขาเป็นนัมเบอร์วันไม่ใช่จีนนะท่านเองผลประโยชน์แห่งชาติงั้นเราก็ต้องคำนึงผลประโยชน์แห่งชาติมิติทางสังคมมิติทางการเมืองมิติอะไรต่างๆมิติทางทหารนั้นรัฐบาลก็ต้องผลประโยชน์แห่งชาติก็คือความรู้สึกของประชาชนเป็นสำคัญเอางี้ก่อนที่ผมจะไปที่ท่านรองสุเชษฐ์
สรุปแล้วไทยเราควรเซ็นสันติภาพนี้ไหม ฮะ ถ้าสมมติเกิดมีเซสชันนี้เกิดขึ้นอ่ะเซ็นสันติภาพระหว่าง เซ็นได้ก็ต่อเมื่อบรรลุข้อตกลงครบทุกข้อนะฮะ โอเค ครบทุกข้อ ครบทุกข้อหนึ่ง แม้ว่าสแกมเมอร์จะยากที่สุดนะ แต่ถ้าได้ดินแดนได้เรื่องการถอนกำลังอะไรต่างๆเนี่ยแล้วสันดานเขาอย่างหนึ่งว่าจะถอนกำลังก็ต่อเมื่อไทยถอนก่อน แล้วเราจะถอนอีก 5 ชั่วโมง คืออุปกรณ์นะคุณมีอะไร ของเราเนี่ยของหนักของใหญ่กว่าตั้งเยอะ ถอนก่อนได้ตั้งง่ายได้ แต่ไม่ถอนนะ ไม่ถอน เล่นแง่ไง ใช่ ให้เราถอนก่อน ถอนแต่บ้านชาวบ้านประชาชนอ่ะคือชาวบ้านคนเขมรแดงไงคือเขาเรียกอะไรไอ้แกปแบรนดิ้งอ่ะมันที่คือว่ายึดรัฐใช้อำนาจข่มเหงประชาชน แล้วก็เอาพื้นที่ตรงเนี้ย อ่า ไปสร้างสิ่งปลูกสร้าง entertainment complex แล้วก็ขายให้จีนเทามาทำสแกมเมอร์แล้วชาวบ้านไม่ได้รับผิดชอบเลยไอ้ชาวบ้านที่โดนก็คือพวกเขมรแดงเดิม อืม มันทารุณมันโหดร้ายมันใจร้ายมากนะแล้วก็ยังปลุกข้างชาติมาเกลียดไทย ท่านสุรเชษฐ์ครับ ครับ คิดว่าต่อให้เซ็นสันติภาพไปในยกัมพูชายังจะลุกลานยังจะละเมิดต่อไหมครับ คือผมก็มองเหมือนอาจารย์วันวิชิตนะฮะผมว่าเอางี้ผมมองว่าการเซ็นสัญญาสันติภาพมันไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับนะเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเรายังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่เป็นการกดดันเขาเลย เรายังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเราคือประชาชนมีความรู้สึกว่าเราได้รับสิทธิที่ควรจะได้รับ เราไม่ได้กดดันเขาเลยเหรอในมุมของ ใช่ครับ ท่านสุเชษฐ์ ใช่ ไม่ ครับ มีสักอย่างเลยเหรอท่าน ผมเอางี้ผมมองว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการกดดันเขาเลย เรามีแต่แค่เป็นเรื่องวาทกรรมเฉยๆเรามีแต่เรื่อง ตายละ คือเรามีแต่เรื่องการพูดอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ผมคิดเองนะครับ อาจจะผิดก็ได้คือผมมองว่าก่อนจะไปเซ็นสัญญาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหนึ่งมารู้ข้อตกลงสองเราไม่ได้มี MOU กับเขาเฉพาะ MOU ไอ้ที่เราพูดถึงทุกครั้งเรามี MOU กับเขาเนี่ยโอ้โห50 กว่า MOU เราควรจะต้องทบทวน MOU ทั้งหมดนะครับว่า MOU ทั้งหมดที่เราทำกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วควรต้องทบทวนใหม่ไหมเราได้เปรียบเสียเปรียบกับเขาแค่ไหนนะฮะเราควรจะต้องได้เปรียบเขาเรื่องอะไรบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ผมก็ไม่เห็นภาพอะไรที่จะไปสามารถไปเซ็นสัญญาได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้มีความได้เปรียบหรือได้สมดุลกับเขาเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรายังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรที่รัฐบาลกดดันเขาได้สักเรื่องนะตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วมาจนถึงรัฐบาลขณะนี้นะครับ แต่มันเป็นเรื่องคาราคาซังมายาวนานมาก มันยาวนานแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครทำครับมันไม่มีการดำเนินการนะฮะคือรัฐบาลก็พูดไปรัฐบาลนายก โอเค อุ้งอิงยกเสียถามาก็พูดนะมารัฐบาลนี้ก็เป็นการประชุมอีกนะฮะเป็นการประชุมเป็นการตั้งอะไร ซุปเปอร์บอร์ด อีก เขามีตั้งซุปเปอร์บอร์ด ใช่ครับนะฮะทีนี้ผมก็ไม่ได้ว่าตั้งแล้วไม่ดีตั้งแล้วมันดีนะฮะแต่ว่าตั้งแล้วมันต้องขับเคลื่อน แต่ว่าไม่ใช่คือภาษาของผมคือไม่ได้หมายว่าประชาชนเขาเข้าใจว่าตั้งวันไหนแล้วเลิกวันนั้นเลย ไม่ใช่ตั้งซุปเปอร์บอร์ด10 โมงเช้าแล้วเลิกตอนเที่ยงไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นการปฏิบัตินะครับคือวันนี้ หรือว่าเราคาดหวังมากเกินไปได้ไหมฮะอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยไหมฮะ ก็ใช่ครับคืออย่างนี้เรื่องนี้มันต้องเร่งรัดดำเนินการถ้าดำเนินการจริงๆนะครับมันจะเห็นผลแล้วคนที่เห็นผลได้มันคือประชาชนเอางี้คือวันนี้ใครจะไปพูดว่าคือคนรัฐบาลเนี่ยจะไปบอกหรือตำรวจจะไปบอกว่าผมทำแล้วแต่ว่าคนที่เห็นผลมันคือประชาชนมันคือนักธุรกิจเพราะอย่าลืมนะครับว่าไอ้เรื่องปัญหาบ้านหนองจานกระทบมาเรื่องปัญหาคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจปัญหาคอลเซ็นเตอร์คือเศรษฐกิจนะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนมันไปทุกหัวระแหงนะแล้วขณะนี้ก็ต้องดีว่าจากข้อมูลผมนะฮะกัมพูชาเนี่ยเขาเพิ่มอาคารทุกวันทุกเดือนเขาเพิ่มตึกตลอดนะฮะวันนี้เหมือนกับที่เกาหลีใต้ไปเนี่ยนะเราต้องไปดูเนื้อแท้ว่าเกาหลีใต้เขาได้คนของเขาไปกี่คนวันนี้ข้อมูลผมเนี่ยเรามีคนไทยที่ถูกกักขังอยู่เนี่ยในกัมพูชาเนี่ยถึง 3,000-4,000 คนถูกกักขังอยู่นะฮะ ตอนนี้เหรอฮะ ใช่ 3,000-4,000 คนทีนี้มันก็ต้องดูว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาช่วยมาได้เท่าไหร่นะจากการที่เขาไปนั่งคุยแล้วเขาทลายเมื่อวาน ก็มีการจะส่งกลับใช่ไหมประมาณ59 คนป่ะ ทีนี้ ที่บอกจะส่งกลับ ถูกครับทีนี้เราก็ต้องดูว่าข้อมูลของรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยเขามีคนอยู่เท่าไหร่สมมติเขาบอกว่าเขามีอยู่1,000 คนแล้วเขาได้ไป59 คนเนี่ยมันก็ไม่ได้บรรลุผลถูกไหมครับมันก็เป็นแค่
แค่การที่เกาหลีใต้กำลังขับเคลื่อนแต่โอเคแหละการขับเคลื่อนเกาหลีใต้เขาดีกว่าไทยแน่นอนเพราะเขาลงมาจริงเชื่อไหมครับว่าเมื่อก่อนผมไปทำงานเนี่ยนะฮะผมเจอท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชารอบสุดท้ายเนี่ยท่านพูดกับผมเลยว่าขอไม่เอ่ยชื่อท่านนะฮะท่านพูดกับผมเลยว่าโอ้มาได้ยังไงขนาดนี้รู้ไหมว่ามันอันตรายมากท่านพูดกับผมอย่างนี้เลยนะมาได้ยังไงขนาดนี้รู้ไหมว่าอันตรายมากเพราะว่าผมไปช่วยคนไทยฮะนะขนาดสายผมยังโดนเราไปซ้อมอยู่ไปทิ้งไว้ริมทะเลเลยคือมันไม่เหมือนเดิมมันหนักมากนะฮะทีนี้ก็ต้องเรียกว่าวันนี้คนไทยเราเนี่ยจากข้อมูลผมถามว่าข้อมูลผมได้จากอะไร1 NGO นะฮะเพราะฉะนั้นน้องๆเหล่านี้เขาก็จะทำงานร่วมกับผมเขามีข้อมูลคนไทยเนี่ยเขามีอยู่ทุกจุดอะนะ3,000 ตอนนี้มี 3,000 กว่า 3,000 กว่าเนี่ยนะตอนนี้ถูกกักขังอยู่ทีนี้ถามว่าถ้าผมฟังข่าวเนี่ยเกาหลีใต้เขามีอยู่ประมาณ1,000นึงเขาได้ไป59เขาต้องเดินต่อแต่การได้59มันดีกว่ามันไม่ได้เลยถูกไหมครับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเนี่ยกดดันอะไรเขาไม่ได้ถูกไหมครับเราจะเอาเอกอัครราชทูตเราไปนั่งคุยแบบเอกอัครราชทูตแบบผู้ช่วยรัฐมนตรีของเกาหลีใต้จะมีน้ำหนักไหมถูกไหมครับวันนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยผมไม่เห็นนะผมในฐานะที่ผมเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับผมก็ไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วผมก็เชื่อว่าสัญญาไอ้การลงนามต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับที่ท่านสุรเชษฐ์พูดเกี่ยวกับเรื่องของว่ามีคนไทยยังอยู่ในกัมพูชาประมาณ 3-4,000 คนใช่ครับในขบวนการนี้นะฮะที่ทั้งที่ถูกกักขังอยู่ตาม call center ต่างๆอันนี้มันน่ากลัวนะอาจารย์มรวิชิตใช่ครับเพราะก็คือคนไทยเหล่านี้แหละที่ถูกบังคับอาจจะบางคนก็อาจจะสมัครใจหรืออะไรก็แล้วแต่โดนลักพาตัวแล้วก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มาหลอก ใช่ครับคนไทยกันเองในประเทศครับแล้วเราก็ต้องสูญเสียเงินออกไปกับพวกแก๊งพวกนี้นะครับปีละเป็นน่าจะแสนล้านบาทละน่าจะเป็นแสนล้านบาทตอนแรกบอกว่าประมาณ 5-6 หมื่นล้านบาทต่อปีแต่ผมคิดว่าน่าจะเกินนะน่าจะเกินต่อแสนล้านบาทต่อปีนะฮะต่อปีนะฮะนั่นหมายความว่าจะต้องมีพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการอยู่บางท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อมาแล้วบางท่านอาจจะกำลังตกเป็นเหยื่อบางท่านอาจจะเป็นเหยื่อในอนาคตเราไม่ทราบที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ถูกต้องไหมครับแต่เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจเราป้องกันตัวเราเองให้ได้มากที่สุดแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคนไทยเหล่านั้นที่กลับมาหลอกคนไทยกันเองก็ต้องออกมาให้หมดถูกต้องไหมฮะถ้าเกาหลีสามารถที่จะไปกดดันแล้วก็ส่งคนกลับไปส่วนหนึ่งได้ถึงแม้อาจจะเป็นส่วนน้อยนะตอนต้นนะแต่อย่างน้อยมันเป็นสัญญาณที่ดีในการที่บอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะเกาหลีใต้อ้วเอาจริงนะหรือยังไงถูกต้องไหมฮะแต่ประเทศไทยเราทำอะไรแบบนี้แล้วหรือยังถูกครับนี่คือคำถามที่มันมีอยู่ไงฮะเพราะหนึ่งในข้อตกลงอาจารย์มรวิชิตใช่ไหมก็คือแก๊ง call center scammer คุณจะต้องจัดการไงถูกแต่ถ้าเราไม่ลุกเพื่อที่จะจี้เขาให้เขาทำเรื่องนี้เขาจะทำไหมไม่ทำหรอกครับ เราต้องทำเองทำเองที่นี่ในเบื้องต้นเนี่ยคือลดความเสี่ยงคุณเห็นไหมว่ากองทุนหัตถ์ไทยทิพย์ที่ว่าระดมทุนนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณได้ให้ท่านก็อยากจะห่วงใยครับมันหมายความว่าอะไรคุณทินนั่นคือว่าหนึ่งความเป็นเนื้อเดียวกันคนไทยเนี่ยรู้ว่าปัญหาในอนาคตคือการลดความเสี่ยงของพลเมืองของเราที่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับถ้ามีพวกการวางรั้ววางกำแพงเป็นกิจลักษณะการจะเข้าออกช่องทางธรรมชาติเนี่ยคนของเราก็จะไม่ต้องลดการสุ่มเสี่ยงถูกล่อลวงถูกจับหรือจะด้วยตั้งใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะหายไปเท่ากับว่าลดเครื่องมือฝั่งนู้นก่อนหลายคนก็บอกจะกระทบเรื่องความสัมพันธ์อะไรก็ไม่อีกเรื่องแต่คนของเราต้องปลอดภัยการวางรั้วก็ดีก็คือหลายคนจะว่ากระทบความสัมพันธ์แต่สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับฝ่ายความมั่นคงให้กับประชาชนของเราแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องมืออย่างหนึ่งว่าสัญลักษณ์คนไทยมีใจสู้เราสู้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเป็นเอกภาพดังนั้นสิ่งที่เราจะทำถ้าเราไปลงนามอะไรต่างๆเนี่ยมันสวนทางกับเจตนารมณ์ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจะใบ้เป็นสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลควรจะทำสิ่งใดก่อนหลัง1 2 3แล้วอย่าลืมนะถ้าสมมุติว่าเราลงนามมันจะทำไปสู่อารมณ์ผมดักคอเลยเดาใจของผู้คนเลยว่าถ้าลงแล้วไม่เป็นลงนามไม่เกิดประโยชน์หรือความได้เปรียบกับเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะผุดเข้ามาที่ลงเนี่ยกลัวเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหมคำเดียวและเนี่ยจะลำบากดังนั้นการที่โฆษกรัฐบาลออกตัวว่าบีบกดดันกัมพูชาเราต้องชิงธงนำบีบเขา
ถ้าคุณไม่ทำเงื่อนไขแล้วก็ไม่ต้องเซ็นไม่ต้องลงอะไรทั้งนั้น ก็ปล่อยพ่อใหญ่เขาได้ภาพไปอเมริกาก็ได้ภาพไปตรงนั้นไป แต่เรื่องจะเซ็นกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาบินมาได้นั่ง Air Force One มาบินเมื่อไหร่ลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเวทีนี้นะครับเราอยาก จัด ให้ เป็นแมตช์พิเศษเลยสำหรับเขาอย่างเดียวเลยก็บินมา ใช่ ได้ถ้าจะเอาดังนั้นจริง ถ้าจะเอาอย่างนั้นจริงๆอันเนี้ยก็ทำได้ถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องดูว่าทามมิ่งอารมณ์ของผู้คนเนี่ยเรามองว่าคนจับตามองแล้วคาดหวังรัฐบาลชุดนี้จะต้องไม่เพียงพำอีกแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ฟังสองท่านนะสองท่านก็พยายามที่จะแนะในมุมของทั้งสองท่านนะครับว่ามันควรจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของแก๊ง call center หรือพวก scammer นะครับผมเห็นคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับจริงๆผมก็อยากจะฟังจากประชาชนเหมือนกันที่คอมเมนต์เข้ามานี่นะครับที่ตั้งคำถามมากมายแล้วก็โอ๊ยมันได้หรือไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับรบกวนฮะถ้าท่านคิดว่าท่านมีแนวคิดเสนอมาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นไลน์ Open Chat ก็ดีเนี่ยใช่ไหมครับผมเห็นบางท่านคอมเมนต์ได้แบบนี้มันไม่ได้หรอกโอเคไม่ได้ผมรับฟังได้แล้วแบบไหนได้แบบไหนที่ท่านคิดว่าได้แชร์กันเข้ามาเพราะผมอยากจะเปิดเวทีให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยไลน์ Open Chat ของเราสแกน QR Code เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมาเป็นแฟนดอมของเรานะฮะบ้านถกไม่เถียงแชร์ความรู้กันครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่นี่คือแค่สองท่านที่มุมมองของทั้ง เนี่ ส ย องท่าน ผมชอบคอมเมนต์ของคุณทวีศักดิ์ที่บอกว่าเรือบรรทุกน้ำมันไทยยังส่งไปกัมพูชาอยู่เลย ถ่ายรูปมาด้วยเลยครับ ช่วยกันให้เห็นว่าทุกคนมีส่วนร่วมช่วยกันกดดัน ถูก ว่าจริงจังจริงใจในการแก้ปัญหาแค่ไหน อ้อ นะครับบางทีข้อความเนี่ยเราก็อยากจะเห็นให้แบบเป็นการเลย เป็นกด อย่า ดันไปในตัวการเพิ่มมิติอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยนะที่เขาบอกว่าเขาอยู่ได้ ไทยทำกำแพงไปเลย100 ปีนะก็ไม่มีปัญหาแน่นอน คุณไม่ต้องรับผิดชอบคุณตายก่อนอยู่แล้ว คุณเซ็นลงไปก่อน แต่ว่าเมล็ดเชื้อแห่งความเกลียดชังของคนละเมืองสองชาติมันจะงอกเกิดขึ้น เพราะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเพราะหวานทิ้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ยมีคอมเมนต์นึงบอกว่าต้องกล้าแบบเกาความหมายถึงแบบกล้าแบบเกาหลีอันเนี้ยพอเลยเห็นภาพแล้วเฮ้ยใช่ ครับ ใช่ คุณผู้ชมมองมึงต้องแบบเป็นเกาหลีอย่างเงี้ยต้องกล้าแบบนี้อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าคุณมองแบบนี้ถูกต้องไหมครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าเปล่าประโยชน์อยากจะให้เสริมนิดนึงครับว่าเปล่าประโยชน์หมายความว่าสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดเปล่าประโยชน์หรืออะไรเปล่าประโยชน์แล้วต่อกันนิดนึงได้ไหมฮะต่อนิดนึงว่าเปล่าประโยชน์มันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะมีประโยชน์เราอยากฟังท่านครับเพราะเราอยากจะรู้ว่าความคิดเห็นของท่านรู้สึกยังไงเพราะเราก็พูดคุยนะอาจารย์พูดคุยตะโกนกันออกไปยังไง คือ มันก็ ใช่ มันก็อย่าง ท่าน เงี้ย ผมไม่อยากให้ท่านคอมเมนต์อย่างเมื่อกี้ว่าเปล่าประโยชน์ไม่ทำจับไม่ได้หรอกไงก็แก้ไม่ได้ เพราะเป็นอย่างนี้ไงเลยกลายเป็นช่องทางของไอ้คนที่ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่มเพราะรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้ แต่ท่านต้องช่วยเสนอทางออกครับ และทางออกเนี่ยมันจะได้รวมกันไปกดดัน จริง จริง ผมว่าภาคประชาสังคมของเราแข็งแรงนะฮะ อย่าให้ความเห็นแบบทดท้องเนี่ยมาทำลายพวกเรากันเองรู้อยู่แล้วก็ทำยังไงก็ทำไม่ถึงจับตัวไม่ได้ บางคนบอกว่าเพ้อฝัน เนี่ย เถอะโม้ เนี่ย ขี้โม้อะไร ก็ช่วยเสนอใช่ต้องช่วยเสนอ ช่วยเสนอครับ ครับ ไม่ได้กวนนะ ผมรับฟังนะ แต่ว่าผมอยากรู้ไงว่า แล้วที่บอกอย่างงู้นอย่างเงี้ยเพราะอะไรถึงบอก ครับ หรือแม้แต่ท่านรองโจ๊กบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเพราะอะไรครับท่านถึงเป็นอย่างนี้ อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงคิดอย่างนี้ล่ะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะอธิบายในมุมของอาจารย์ได้ ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามานิดนึงเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นการยืนยันนะฮะว่าวันนี้เองนะครับวีซุงเล็กเหรออันนี้ป่ะวีซุงเล็กที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้ เปิดเผยว่าหลังจากส่งคณะทำงานร่วมไปยังกัมพูชาเพื่อจัดการกับแก๊งอาชญากรรมที่มุ่งเป้าไปที่พลเมืองเกาหลีใต้ล่าสุดนะครับได้ข้อสรุปแล้วว่าชาวเกาหลีใต้ 59 คนที่กัมพูชาควบคุมตัวไว้ จะถูกส่งกลับประเทศในวันที่ 18 ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ป่ะใช่วันนี้หวยออกเนาะวันที่ 16 วันที่ 17ใช่18 วันพรุ่งนี้โดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำจะบรรทุกพลเรือน 59 คนและเดินทางกลับเกาหลีใต้ในเช้าวันพรุ่งนี้ครับวันที่ 18 เนี่ย เขาทำได้เร็วก็ทำได้นะ ไม่ถึงเขมรนะทำเร็วก็ทำเป็นนะเนี่ย เรามีภาพแก๊งอะไรที่เขาไปทลายป่ะหรือมันติดลิขสิทธิ์อะไรป่ะมีไหมครับเดี๋ยวหาให้นะคะใช่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับว่าควรนี่ควรตัดไฟตัดเน็ตเป็นอย่างแรกครับ อย่างเงี้ย ใช่ คอมเมนต์อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง เห็นด้วยครับ ก็ทำ เห็นด้วย มันเห็นด้วยไง ต่อให้เขาย้ายฐานผลิต แต่ก็ต้องเพิ่มความยากลำบากให้เขา อืม เมื่อกี้ที่พี่โจ๊กท่านบอกว่าอะไรนะ
ทางนู้นเพิ่มตึกเพิ่มบ้านรายวันเนี่ย ใช่ ผมก็เลย รายเดือน สงสัยว่าสงสัยว่าเขาเลี้ยงนกนางแอ่นเหรอ ถ้าบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นเลี้ยงนกนางแอ่นใช่ไหมบ้านนู้นก็คือใช่ไหมนี่แย่เล่นนะ คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่มีข่าวนักศึกษาวัย 22 ปีที่เสียชีวิตที่เกาหลีใต้ก็ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมนะผ่านมา 10 วันแล้วนะครับ ตอนนี้โซเชียลมีเดียของกัมพูชาได้แชร์คลิปอ้างเป็นเขมรเทาจีนเทาเกาหลีเทาแก๊งสแกมเมอร์วิ่งหนีเจ้าหน้าที่พิเศษเกาหลีใต้ขณะลงพื้นที่กวาดล้างสแกมเมอร์ในกัมพูชาเรามีคลิปนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะนั่นหมายความว่าหน่วยพิเศษของเกาหลีได้ทำจริงลงพื้นที่จริงและนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ดำเนินการนะฮะไปดูกันก่อนครับมีคลิปนี้นะฮะนี่ នៅច្រៃធំមកនៅច្រៃធំនៅច្រៃធំមកនៅច្រៃធំថាគេថាហើយវ៉ាន់ นี่ฮะเข้าใจว่าเป็นคลิปนี้นะฮะแล้วเกาหลีใต้ทำอะไรไหมฮะเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบ แสดงความไม่พอใจอย่างเป็นทางการ อืม เห็นไหม ควรเป็นอย่างนั้น เขาจัดเลยนะ 2. ตั้งทีมเฉพาะกิจ Korean Desk และลงพื้นที่จริง อย่างที่ทุกท่านเห็นภาพ 3. สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลี จัดประชุมทวิภาคีกับตำรวจแห่งชาติกัมพูชา 4. ยกระดับเตือนภัยการเดินทางในพนมเปญเป็นระดับ 2.5 Travel Advisory ออกคำสั่งรหัสดำห้ามเดินทางไปในบางพื้นที่ในกัมพูชา ถ้าคุณเดินทางในบางพื้นที่ในกัมพูชาที่เขาห้ามแล้วเนี่ยมีความผิดนะหมายถึงประชาชนเขาอะมีความผิดนะ 5. กระทรวงแรงงานนัดหารือแพลตฟอร์มจัดหางานป้องกันการถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ 6. ประธานาธิบดีเกาหลีใต้โทรหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน เพื่อขอความร่วมมือในการจัดการกระบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา เนี่ยเขาบอกแล้วไงเห็นไหม 7. เขาได้คุยกันจริง รองเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำสหประชาชาติเรียกร้องให้ UN แก้ปัญหาค้ามนุษย์ในกัมพูชาอย่างจริงจัง นี่คือสเต็ปที่เกาหลีใต้ หลังจากเกิดเรื่องทำภายใน 10 วันเนี่ย คุณเห็นไหมเมื่อวานที่เขาไม่ยอมให้ออกข่าวเนี่ยเขาขอจัดการอะไรก่อน1 2 3 4แล้วเรื่องที่ว่าได้คุยนายกอนุทินเรื่องของเมื่อวานเนี่ยอยู่ในสเต็ปที่เขาค่อยๆปล่อยเนี่ยเข้าใจวิธีการทำงานเขาแล้วใช่ไหมว่า แต่เขาทำจริงเนี่ย เขาทำจริง แล้วเขาทำเป็นสเต็ป ทำ เป็ จริง นขั้นตอน ใช่เขาทำจริงฮะเราก็ต้องมีสเต็ปของเรานะสเต็ปของเราคือขอให้ทำแหมหัวล้อ คือมีสเต็ปของเราไง นี่นักวิชาการเราบอกเรามีสเต็ปเอาคนที่เคยปฏิบัติจริงไหม ข้างๆผมเนี่ยนะฮะ ใช่ ท่านสุรเชษฐ์นี่แหละฮะ ควรใช่ครับคือแบบอย่างน้อยอ่ะ เราทำสเต็ปแบบนี้ได้ไหมฮะ คืออย่าง เอาตรงๆฮะ ตรงๆครับอย่างนี้คือสูตรเนี่ยมันต้องเป็นสูตรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ถูก นะอย่างในนี้ผมต้องเรียนว่า คือสมัยก่อนผมทำเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนการหลอกคนไทยไปทำงานเนี่ยนะฮะมันหลอกโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือครูที่เขาเชื่อถือในพื้นที่เขาเรียกว่าหลอกโดย1 ต่อ 1หรือ1 ต่อ 2แต่พอเรามีโซเชียลมีเดียเนี่ยมันหลอก1 ต่อ 1,000 1 ต่อ 100เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้แพลตฟอร์มหางานสมัครงานต่างๆเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้มันอยู่ในโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยตำรวจเนี่ยก็ต้องประสานกับกระทรวงแรงงาน แล้วดำเนินคดีกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ คือเข้าใจไหมฮะเพราะแพลตฟอร์มเหล่านี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่หลอกลวงคนไทย โอเค ใช่ไหมฮะสมมติว่ามันมี100 แพลตฟอร์ม ก็ไล่เลยนะสมัยก่อนเนี่ยผมทำมันต้องทำคู่ขนานหลายมิติหนึ่งข้อนั้นเขาบอกเห็นไหมฮะกระทรวงแรงงานตรวจสอบแพลตฟอร์มต่างๆในเรื่องการสมัครลองดูดิฮะ ใช่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยกระทรวงแรงงานนัดหารือแพลตฟอร์มจัดหางาน เห็ ป้ น อง ไหม กันการถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ เห็นไหมครับคือสมัยก่อนผมก็ไล่แบบนี้แหละนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมนั่งเป็นหัวโต๊ะ แล้วเอากระทรวงแรงงานมาเป็นพาร์ทเนอร์ใช่ไหมฮะทีนี้เราต้องเข้าใจว่าคือข้าราชการไทยเนี่ยสำคัญคือมันจะกลัวถูกฟ้องใช่ไหมฮะแต่อันนี้สมัยก่อนผมนั่งหัวโต๊ะกระทรวงแรงงานก็กล้าทำเพราะว่าเวลาฟ้องกับฟ้องรองโจ๊กก็ไม่มีปัญหาถูกไหมคือผมเป็นหัวหมูตัวรังฟันให้ถูกไหมฮะทีนี้สมมติมัน100 แพลตฟอร์มเราก็ไล่ไปว่าไอ้แพลตฟอร์มนี่มันจริงไม่จริงคือกระทรวงแรงงานเขาจะมีข้อมูลเหล่านี้ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันขออนุญาตไหมถูกต้องไหม โอเค นะเพราะนั้นพอเราตัดช่องแพลตฟอร์มได้ มันก็จะตัดไปส่วนหนึ่งในการไปหลอกลวงถูกไหมครับมันจะเหลือแพลตฟอร์มที่รับสมัครงานจริงถูกไหมฮะคือมันต้องทำคู่ขนานใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ที่ผมพูดว่ารัฐบาลไหนๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดเหมือนที่พี่หนูจะพูดเมื่อวานเนี่ยคือก็พูดไม่ถูกเพราะว่ามันไม่มีหน่วยไหนมาแอคชั่นอ่ะไม่รู้จะหยิบข้อมูลหน่วยไหนมาพูดอ่ะเพราะว่ามันไม่มีหน่วยไหนมาแอคชั่นเลยถูกไหมครับคือถามว่าท่านตั้งใจแต่ว่ามันไม่มีข้อมูลหน่วยจะเอาข้อมูลจากพบตรก็ไม่มีจะเอาข้อมูลจากกระทรวงแรงงานก็ไม่มีจะเอาข้อมูลจากดีก็ไม่มีก็เลยงง
พองงปุ๊บเดินหนีดีกว่าถูกไหมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตำหนิท่านแต่ว่าผมมองว่าวันนี้ไอ้เรื่องการปราบเนี่ยมันไม่เกิดหรอก เอางี้มีผู้สันทัดกรณีหรือนักวิชาการหลายท่านที่ผมถามตรงไปตรงมาเลยนะ บอกว่าต้องทำยังไงเขาบอกนายกรัฐมนตรีคนเดียวเลย ใช่ ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ ต้อง สั่งการ นั่ง ลงมาแล้ว หัวโต๊ะ สั่งมานั่งหัวโต๊ะแล้วสั่งลงมาปึ้งมึงทำได้แน่นอน ถ้าเอาจริง ต้อง ถูก จี้ ต้องไหมฮะ ใช่ แล้วอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่นั่งหัวโต๊ะแค่วันเดียวนะมันต้องนั่งกำหนดไทม์ไลน์นะว่านั่งวันที่นั่งทุกวันจันทร์ แล้วต้องมีความก้าวหน้าเอา มีความคืบหน้า เอาไอ้บอร์ดเนี่ยเอาอะไรที่ตั้งซุปเปอร์บอร์ดเอาบอร์ดพบตรเอาสถิติมาดูที่มันลงไหมสถิติการหลอกลวงประชาชนแจ้งความมันลงไหมไอ้การจับนั้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าไอ้การหลอกลวงมันลดลงไหมถูกไหมครับมันเหมือนยาเสพติดเห็นไหมครับเรายิ่งจับทุกวันนี้มันยิ่งเพิ่ม คือแสดงว่าการบังคับใช้กฎหมายมันไม่ได้ผลถูกไหมฮะยิ่งจับมันต้องยิ่งลดถูกไหมครับทีนี้เราก็ต้องเอาสถิติมาโชว์ชาวบ้านเลย เมื่อตั้งซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยนะเอา15 วันโชว์จับแต่ว่ามันต้องไม่ใช่จับบัญชีม้านะมันต้องจับหัวหน้าขบวนการหัวหน้าแก๊งข้ามไปถึงฝั่งนู้นโดยใช้ความร่วมมือผ่านแดนทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการเห็นไหมอย่างนี้เห็นไหมครับสมัยก่อนผมก็ไปวิ่งแบบเนี้ยที่ต่างประเทศเนี่ยวิ่งไล่ก็แบบเนี้ยยังมีภาพเก็บไว้เลยเนี่ยวิ่งแบบไปกองกำลังของเกาหลีใต้เนี่ยวิ่งเองจับเองร่วมกับตำรวจของเขาในพื้นที่ทีนี้คนก็งงว่าเฮ้ยคุณไปวิ่งในต่างแดนได้ไงวะก็อาศัยความร่วมมือผ่านแดนถามว่าเกาหลีใต้เขาก็ทำแบบที่ผมทำถูกไหมฮะไอ้ข้างบนก็คุยใช่เขาทำทุกระดับแต่ใช่เขาเดินแอคชั่นพร้อม แต่สมัยก่อนเนี่ยผมคนเดียวคุยทุกระดับ เหนื่อย มันเหนื่อยแต่มันภูมิใจเพราะว่าเราช่วยได้จริงบังคับใช้กฎหมายได้จริงลดจริง แต่ใช่ฮะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าสมมติไปเป็นองค์คาพยพ ถูกต้อง แล้ว ถูกต้อง ทำทีเดียวทั้งหมด ถ้าไปเป็นทีมนะมันจะดีกว่า แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าสมัยก่อนผมไปเนี่ยนะฮะผมไม่ได้ว่าใครหรอกเพราะว่าพอผมไปเมื่อไหร่เนี่ยคือสถานทูตเขาขอบายก่อนเพราะว่าผมไปแบบไม่เป็นทางการไง โอเคเขาไม่กล้ามายุ่งด้วย เขาไม่กล้ามายุ่ง เพราะว่า โอเค ผมเข้าใจว่าเขาก็ต้องเป็นวิธีการทางการทูตถูกไหมแต่ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่นายกถูกไหมเหมือนที่อาจารย์บอกมันอยู่ที่นายกถ้านายกนั่งมันก็จบ ใช่ไหมนายกคนเดียวเลย ถูกต้องครับ คือถ้าท่านชี้เป้าคืออย่างเงี้ย ใช่ อำนาจคือที่ผ่านมาเอารัฐบาลอดีตไม่ว่าศูนย์โควิดสบทกเนี่ยมันต้องมีศูนย์พิเศษอะไรการจัดการเนี่ยทุกวันจะต้องมีตั้งโต๊ะแถลงหน่วยงานต่างๆ ที่รับผิดชอบไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวละ ใช่ นะปปงยังไงพวกองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจใช่ไหมพวกยึดทรัพย์นะหรือบางนี้กระทรวงมหาดไทยวันนี้ได้ไปตัดไฟทางนู้นหน่วยงานไหนบ้างพื้นที่ตรงไหนบ้างคือต้องชี้แจงนะครับในแบบอย่างที่พี่โจ๊กว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันมีตัวเลขเพิ่มลดอะไรบ้างมีข้อจำกัดอะไรปัญหาอะไรบ้างให้คนได้ติดตามเพราะเมื่อมันมีผลงานมีตัวเลขออกไปในทางจิตวิทยาไอ้พวกธุรกิจพวกนี้ก็เริ่มหวั่นไหวแล้วนะ ถูกครับ แล้วคนได้เช็คด้วย เอางี้ ครับ ผมข้ามสอบไปแล้วนะครับ คือผมพอเข้าใจทั้งสองท่านแล้วหลายๆท่านที่มาในการบอกว่ามันต้องทำอย่างนี้ซึ่งผมเห็นด้วยคือทุกคนพูดคล้ายๆกันทำนองเดียวกันนะแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ผมขัดนิดเดียวว่า คือวันเนี้ยที่รัฐบาลตั้งหรือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งศูนย์เนี่ยนะฮะถ้าในฐานะผมเป็นมนุษย์เป็นคนปฏิบัติเก่าอะนะคือวันเนี้ยศูนย์ต่างๆเนี่ยไอ้ศูนย์ต่างๆที่ตั้งเนี่ยมันคือศูนย์สนิทคือศูนย์ซีโร่มันไม่ใช่มันไม่ได้เกิดผลในการปฏิบัติ เอางี้วันนี้ผมไม่ได้บอกผมเก่งเลยนะ แต่ผมแค่มุ่งมั่นนะผมถึงทำได้แบบนี้ แล้วลูกน้องผมก็ตั้งใจกัน แต่ว่าวันเนี้ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งศูนย์แบบเนี้ยแต่ว่ามันคือศูนย์สนิทคือศูนย์ซีโร่มันคือศูนย์ ท่านเดี๋ยวก่อนนะด้วยความเคารพนะท่านสุรเชษฐ์ไม่ได้อคติอะไรใช่ไหม ผมไม่ได้อคติ ไม่ได้แบบอค แต่ ติแล้วก็ ผม แบบ ผมอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นรองผบผมก็พูดแบบนี้แหละแล้ววันนี้ที่รัฐบาลตั้งเนี่ยไม่ว่าจะรัฐบาลเศรษฐาคุณอุ้งอิงแล้วมาถึงท่านอนุทินเนี่ยท่านอนุทินก็มีความตั้งใจผมรักเคารพท่าน แต่ว่าทุกอย่างมันคือศูนย์สนิทคือศูนย์ซีโร่เนี่ยแหละมันไม่เกิดผลเป็นรูปธรรม หรือท่านสุรเชษฐ์กำลังจะส่งสัญญาณอะไรไปที่พบตรคนปัจจุบันหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ ผมไม่ได้ส่งแต่ว่าผมเหนื่อยแทนชาวบ้านอย่างนี้ว่าคือผมไม่ได้เดือดร้อนนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เห็นไหมครับ ใช่ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วเมื่อก่อนมันเห็นไหมมันยังซุกไว้ใต้พรมได้ แต่ตอนนี้มันใหญ่มากแล้วมันใหญ่จนถึงปัญหาที่นายกต้องอยู่ไม่ได้อะเอานี้ขนาดประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะถ้าเอางี้ถ้านายกแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
นายกจะตอบคำถามสังคมยังไงอ่ะ โอ้พูดถึงเรื่องนี้ถามอาจารย์ต่อเลยไอ้นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายของรัฐบาลชุดนี้คือจริง ๆเขาก็อยู่แค่4 เดือนตาม ครับ MOA ที่เขาเซ็นไปแล้วก็ยุบสภาถูกต้องไหมค ครั รับบ ฉะนั้นมันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเขาเลยมองว่าเฮ้ยก็พยุงเวลาไปเรื่อยหรือยังไงก็ยุบสภาอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเลือกตั้งใหม่ มันมีผลต่อจิตวิทยาในการเลือกตั้งในการประเมินอารมณ์ผู้คน ใช่ คือเรื่องแก้ปัญหาการประชาต่อให้มีกำแพงขึ้น ได้บ้านหนองจานได้อะไรคืนมาเนี่ยมันก็แค่เป็นความสำเร็จในส่วนหนึ่ง ใช่ แต่หลักๆใหญ่ๆคือภัยคุกคาม ใช่ครับ จากฝั่งนู้นมันไม่ได้คือสิ้นสภาพ จัดการพวก call center scammer ได้แบบอย่างมีนัยสำคัญลดพลังของฝั่งนู้นได้ ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขาก็จะหมดเป็นสิ้นสุดความเป็นอะไรภัยคุกคามอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้าทำได้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ ว่าสสหลายๆพรรคที่คิดจะกระโดดออกจากพรรคเดิมเนี่ยจะวิ่งเข้าหาภูมิใจไทยแบบเลือกตัวกันไม่ถูกเลย แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องไปกลัวพรรคนู้นพรรคนี้จะมาเล่นตัวมาขออยู่ด้วยเนี่ยท่านจะไม่ต้องคือเขาจะต้องเกรงใจท่านมากขึ้นนะครับเข้าใจว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีกรอบระยะเวลาเรื่องระยะเวลาไม่นานนี่แหละท่านมีโอกาสที่สามารถทำในสิ่งที่คนนะครับสบประมาทไว้ส่วนหนึ่งกับคนคาดหวังไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้มันถูกต้องแล้วเดินหน้า แล้วผมเชื่อว่าถ้าทำได้ลดความเกรงใจคนทั้งประเทศจะเป็นเกาะกำบังหอบพุ่มท่าน งั้นอาจารย์วรวิชิตคำถามตรงๆคิด ครับ ว่าจะทำไหมครับรัฐบาลคุณอนุทินชาญวิรุฬจะทำไหมสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดจะทำไหมในยุคนี้นะในยุคที่4 เดือนที่ท่านมีอยู่เนี่ยเหลือไม่ถึง4 เดือนด้วยซ้ ไม่มีทางเลือกที่จะไม่ทำอะครับ ต้องทำ ำท่านสุริเชษฐ์คิดว่าจะทำไหมครับ คือท่านนายกเนี่ยท่านตั้งใจทำอยู่แล้วแหละ เข้าใจแต่ แต่ว่าทำไม่สำเร็จอ่ะถ้าดูวันนี้นะถ้าดูฟอร์มเนี่ยคืออย่างนี้ที่ผมตอบอย่างนี้ได้เพราะว่าผมทำมาก่อนนะคือมันเหมือนนักกีฬาเหมือนผมเล่นเทนนิสอะนะครับเราดูฟอร์มแล้วว่าเฮ้ยไอคนนี้มันจะชนะบอกว่าคือผมดูฟอร์มเนี่ยมันทำแน่แต่ว่ามันไม่เป็นมรรคเป็นผลนะครับมันไม่เป็นรูปธรรมมันไม่เป็นมรรคเป็นผล นั่นแสดงว่าเราต้องอยู่กับสภาพ เราก็ต้อง อยู่กับสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนเอางี้ผมกล้ายืนยันสมัยรัฐบาลนายกเศรษฐารัฐบาลอิงผมก็พูดแบบนี้ก็เป็นจริงมารัฐบาลของพี่หนูอีก อ้าวแสดงว่าจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ต่อให้หลังจากรัฐบาลนี้มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม คือ มันต้องมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มันจบไปครับ มันต้องมีคนเป็นหัวโต๊ะคำว่าคนเป็นหัวโต๊ะจะเป็นใครก็ได้เป็นรองนายก หรือเป็นผบตรที่รับมอบอำนาจจากนายกนะแล้วนายกก็ต้องลงมานั่งนะนายกอาจจะไม่ต้องมานั่งทุกวันหรอก แต่ว่ามันต้องมีรูปธรรม โอเค นะฮะมันต้องมีการขับเคลื่อนนะครับนะแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่มีการขับเคลื่อนนะเอางี้การขับเคลื่อนคืออะไรนะเช่นวันนี้เราไปเอาข้อมูลจากเกาหลีใต้จากสถานทูตก็มายังจาก FBI มายังนะเราเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบไอ้ปริ้นโฮดดิ้งกรุ๊ปไปยังนะเราไล่สืบสวนจับกลุ่มคนไทยที่อยู่ในแดนไทยที่ร่วมมือยังถูกไหมครับหรือเราเอากำลังเราประสานกับตำรวจของเกาหลีใต้ข้ามไปฝั่งนู้นหรือยังนี่อย่างเช่นวันนี้เราต้องฉกฉวยโอกาสนะรู้แล้วว่าตำรวจกองกำลังเกาหลีใต้มาเราต้องไปเข้าเลยนะไปไล่ดูเลยว่าเราไล่เลยว่าให้คนเกาหลีเขาช่วยให้เขาช่วยมา90มา50คนเราก็ผสมโรงไปเลยว่าเอ้ยเกาหลีมาแล้วผมด้วยคนไทยมีพัน ต้องชิงโอกาสตรงนี้ ต้องชิงโอกาสแต่ว่านี้เราไม่ขยับถูกไหมฮะวันนี้เอาเกาหลีใต้เอาส่งนักดนตรีช่วยมาเราส่งรับดีเราไปเลยถูกไหมครับผมต้องเรียนในเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ท่านนักดนตรีศรีศักดิ์ไปพูดที่ต่างประเทศ เรื่องชายแดนกัมพูชาโอ้โหเรตติ้งขึ้นพอมาเรื่องนี้ชุดเรตติ้งลงเหวเลย และมันก็เลยทำให้เกิดเครื่องหมายคำถาม ใช่ โตๆใหญ่ ๆ เลยว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้น ถูกครับ ผู้ชมอาจจะบางท่านอาจจะเก็บข้อมูลจากหลากหลายรายการเก็บข่าวสารแล้วก็ลองไปประมวลดูนะครับว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ก็เลยวางไว้ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเราคงไม่สามารถบอกว่าเพราะเป็นอย่างนี้1 2 3 4ไม่ใช่แต่ว่าเราฟีดข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ตัดสินเอาเองนะครับแต่ในเวลานี้ผมขอใช้ช่วงเวลานี้นะครับท่านตัวครับมอมนิดนึงฮะ ขอบคุณครับ นะครับนี่ฮะพูดคุยกันมานานฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีแล้วโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซิน
จากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ผมขออนุญาตต่อเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ครับ อาจารย์วรวิชิตครับคุณผู้ชมครับ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับ ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ไปกันต่อฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Seagull Electric นะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน สร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพนะครับเหมาะอัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตร ระบบดิจิทัลอัจฉริยะ ควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดา ให้เป็นมื้อพิเศษนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปกันต่อฮะถ้าคุณมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเลยนะครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกรดไหลย้อน และอาหารไม่ย่อยวันเกิดเลยครับของดีแน่นอนขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วย Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 Compact Primo Gen 2 นะครับสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับนวัตกรรมใหม่เช่นเดียวกันอาจารย์วรรณวิชิตกับท่านสุรเชษฐ์นะฮะได้ดูนะท่านอาจารย์อ่านคอมเมนต์ได้ใช่ไหม ตัวใหญ่นะครับ วันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับน้ำหนักเบาและพกพาสะดวกครับถ้าท่านสนใจนะครับไปที่ Tero Digital ใน Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับถ้าท่านสนใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและขออีกหนึ่งเรื่องนะฮะก่อนที่จะไปลา Open Chat ผมขอนิดนึงนะฮะลา Open Chat ก่อนดีกว่าเดี๋ยวทีมงานจะบอกพี่หนูเตรียมลา Open Chat ให้พี่แล้วทำไมพี่ไม่เอาขึ้นหน้าจอเชิญฮะลา Open Chat QR Code ตอนนี้อยากให้ทุกท่านสแกน QR Code เข้ามาเป็นแฟนดอมของเรากันนะฮะบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมเป็นพื้นที่เล็กๆของเราแต่อบอุ่นนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนและสนุกไปกับคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครนะครับสแกน QR Code หน้าจอได้ตอนนี้เลยนะครับและผมขอเรียนนี้ฮะผมเข้าไปอ่านข้อความใน LINE Open Chat นะฮะทุกวันเลยนะครับมีการทักทายนะครับแล้วก็ผมดีใจเนาะได้เห็นถึงความหลากหลายของคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วก็มีการแนะนำว่าอยากจะให้เราทำนู่นอยากจะให้เราเชิญคนนี้อยากจะเชิญคนนี้มานะครับทีมงานของผมเชื่อไหมครับว่ารายชื่อแขกรับเชิญของเราเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยคือมีลิสต์ยาวแบบหางว่าวและไม่ใช่ว่าเราไม่โทรเราโทรทุกคนนะฮะที่เราคิดว่าจะเหมาะสมกับการเข้ามาในรายการแล้วมาแบ่งปันกันโดยเฉพาะในกรณีล่าสุดของไทยกัมพูชาที่พิมพ์เข้ามาชื่ออาจารย์คนนู้นอาจารย์คนนี้เนี่ยเราติดต่อไปหมดแล้วครับอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับเราติดต่อไปหมดแล้วนะครับแต่ประเด็นปัญหาคือมันเป็นเรื่องของคิวงานความสะดวกในคิวงานที่มันจะตรงกันเนอะไหมเราก็ต้องคิดว่าถ้าอาจารย์คนนี้มาถ้ามากับอาจารย์คนนี้จะเหมาะสมเนอะมันมีโมเมนตัมของมันอยู่ซึ่งเราก็พยายามก็เรียนแฟนๆทุกท่านว่าก็พยายามติดต่ออยู่นะครับยังไม่ละความพยายามนะครับนะฮะอีกหนึ่งอย่างฮะเราขอเอาขึ้นมาได้ไหมผมขออนุญาตนิดนึงนะครับกำลังหาค่าเทอมให้ลูกอยู่นะครับ ไปที่ช้อปปี้ตอนนี้ครับพิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือฮะเพราะนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยมือพังซ่อมได้ฮะซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยได้นะครับอันนี้ผมจริงๆขายในห้างก็คือ Central World Icon สยาม M Quartier King Power นะครับขายมาประมาณ 2-3 ปีแล้วถ้าตั้งช่วงโควิดนะครับคือลูกค้าของผมส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติแต่ตอนเนี้ยเราขายในออนไลน์ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองสัมผัสนะฮะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นจากธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับที่สำคัญพอทาไปเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับมันซึมไวแต่มันเขาเรียกว่าอะไรนะทำความชุ่มชื้นบนผิวมือชุ่มชื้นแบบมือนุ่มก็อยากจะให้คนไทยได้ลองใช้ของแบรนด์ไทยเองนะฮะชนอโรมาทิกแบรนด์ไทย
ที่ต่างชาติตอนนี้ลูกค้าส่วนมากของผมเป็นชาวต่างชาตินะครับแต่อยากให้คนไทยได้ลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับแล้วก็ถกใจคนค้นหมาป่าถกใจคนค้นคนเหลี่ยมของเราใกล้จะออกมาใน EP ต่อไปถูกไหมฮะก็อยากจะเรียนเชิญอาจารย์วันวิชิตด้วยท่านสุรเชษฐ์ด้วยนะ ครั ฮะ บ ท่านอาจารย์จะสะดวกมาเล่นบอร์ดเกมกับเราไหมฮะ แล้วก็ได้ฮะเล่นยังไงคือบอร์ดเกมคืออะไร บอร์ดเกมเนี่ยถกใจคนค้นหมาป่าคือเป็นการเล่นเกมแบบจิ้มมาฮะจิ้ม ไม่ได้จิ้มๆอย่างนั้น คุณสุรเชษฐ์ไม่ได้จิ้มๆอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวเอาอธิบาย มาแล้วกัน ให้ฟัง ถ้าเชิญมาเมื่อไหร่ก็จะยอง ยินดีครับยินดี เป็น ดีครับ บอร์ดเกม ซึ่ง ยินดี วันนี้เราจะทำการบันทึกเทปมี 2 ท่านให้เกียรติมา ระดับแคนดิเดตนายก โอ้ สองท่าน อืม เดี๋ยวเราจะบันทึกเทปแล้วเดี๋ยวจะมีการออนไลน์เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารของเราอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับถกใจคนค้นคนเหลี่ยมถกใจคนค้นหมาป่าของเรานะครับมาดูโหวตกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาเราถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลหนูรัฐบาลคุณอนุทินจริงใจในการแก้ไขปัญหา call center เพียงใดจริงใจมากที่สุดนะฮะอยู่ที่ 6% โอ้ จริงใจปานกลางอยู่ที่ 13%จริงใจน้อยอยู่ที่ 28%ไม่จริงใจเลยอยู่ที่ 53%คุณผู้ชมที่โหวตเข้ามาที่ดูรายการนะครับเราก็ต้องขออภัยคือมันมีเด้งออกไปนะฮะทาง YouTube ของเรานะครับตอนนี้โหวตเข้ามาก็ 9,000 กว่าโหวตแต่ก่อนหน้านี้มีโหวตอยู่ก้อนหนึ่งแล้วปรากฏว่าเรามีปัญหาเรื่องของสัญญาณนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับอาจารย์วันวิชิตมีอะไรจะทิ้งท้ายหรือค้างคาใจอยากจะพูดบ้างไหม ผมไม่มีอะไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเดิมพันทางการเมืองทุกพรรคการเมืองนะครับว่าอะไรที่ประชาชนคาดหวังไว้สูงๆเนี่ยนักการเมืองเนี่ยปรับตัวช้านะครับปรับตัวไม่ทันกับความรู้สึกของประชาชนนะครับว่าปัญหามันมีรองรับแล้วมันเรียงลำดับจากที่ว่ากำลังจะทำจะมีปัญหาใหม่ที่มันสำคัญกว่ามาแทนเสมอดังนั้นบอกว่าก็มีโอกาสถ้ามีโอกาสที่ได้แก้ปัญหา แล้วก็ลดปัญหาให้กับประชาชนเนี่ยก็อยากให้ทำก็ต้องเป็นกำลังใจครับต้องช่วยกัน แล้วก็ข้าราชการที่เป็นกลไกนะครับบางครั้งเนี่ยบางทีถ้าไม่โดนกับตัวเองเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ผมไม่อยากจะเรียกเขาว่าสำนึกแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่ายุคปัจจุบันเนี่ยคนที่คุณรู้จักได้รับผลกระทบอย่างน้อย1 คนกับเรื่องไอ้สแกมเมอร์เนี่ย ถูก นะครับมันต้องมี มีคนในบ้าน ผมไม่อยากว่า คนงานบ้านผมครับ การแก้ปัญหาสแกมเมอร์หรือปัญหาคอออนไลน์เนี่ยจะต้องใช้เวลาเหมือนการปรับรูปแบบคนไทยไปติดต่อทำบัตรประชาชน ใช้เวลาเป็น10 ปีนะคุณจากบัตรเหลืองคุณทันไหมวัยทันไหม ทัด ใบเหลืองอ่ะ บอกไม่เหลืองผม ไม่ทันใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยกว่าจะได้กว่าอะไรกันมากว่าจะเป็นการถ่ายดิจิตอลจนหลังๆถึงขั้นว่าพอไปถึงถ่ายที่ไหนไปอยู่ที่ไหนก็ถ่ายได้อยู่แม่ฮ่องสอนก็ทำได้เลยใช่ไหมมันก็คือผมหมายความว่าเราจะต้องรอคอยเวลานานแบบนั้นหรือไม่การแก้ปัญหาแบบนี้ อย่าให้มันนานเลยครับนะครับ ครับ ครับผม ท่านสุรเชษฐ์ครับ ด้วยความเคารพ ครับ มี FC หลายท่านบอกว่าอยากจะให้บิ๊กโจ๊กคืนมาบิ๊กโจ๊กกลับมาบิ๊กโจ๊กผบตรบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับคืนมาอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กได้ไลฟ์จริงๆได้เป็นอย่างต่อเนื่องอ่ะแล้วก็มันมีข้อมูลที่น่าสนใจจริงๆคุณสุรเชษฐ์เคยมาในรายการแล้วเคยพูดถึงประเด็นเรื่องของทั้งศาลเองก็ดี ครับ และเรื่องของ ครับ ความไม่ยุติธรรมที่คุณ ครับ โจ๊กโดนเองก็ดีนะครับ แล้วก็เอางี้วันนี้เซสชันนี้คงไม่ใช่เป็นเซสชันนั้น ใช่ แต่ผมจะโปรยไว้ก่อนคุณผู้ชมครับ จริง ๆ มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วผมอยากจะเรียนเชิญท่านกลับไปท่านให้เกียรติ ให้เกียรติยินดีครับยินดีมาอีกครับมาอีก เพราะว่าท่านเปิดเส้นทางการเงินอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เอา ท่านไปดู อย่างนี้ต้องดูสิคนต้องดู เปิดเส้นทางการเงินที่แบบโยงใยกันโอ้โหแบบ ใช่ ชาร์จ ครับ เต็มไปหมดเลยท่านให้เกียรติไหมฮะ ให้เกียรติ ถ้าอย่าง ยินดีครับ นี้เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวลองนัดหมายกับท่านดูว่าสัปดาห์หน้า ได้ หรือ ครับ อะไร ได้ หรืออะไร จริง ๆ อยากให้คุณผู้ชมลองฟังดูเปิดใจฟังนะลองดูนะว่าท่านเจอกับอะไรเจออะไรมาบ้าง แล้วสุดท้ายฮะเดี๋ยวก่อนหลายคนบอกเฮ้ยเนี่ยเอาคนที่ถูกออกจากตำรวจกลับมาทำไมมาพูดทำไมเอาตกลงยังไงเนี่ยตกลงท่านจะได้กลับมาฮะ คืออย่างนี้ฮะเรื่องได้กลับไม่ได้กลับเนี่ยเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าพูดเพื่อจะเอาผลงานเข้าตัวเองหรืออะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่าอยากจะแชร์ให้เห็นนะว่าจากประสบการณ์จริงที่เราไปทำมาเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้มันสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ ครับ นะแต่มันจะต้องทำอย่างไรแค่นั้นเองนะครับนะก็จากการทำงานที่แท้จริงนะฮะแต่ส่วนจะได้กลับไม่ได้กลับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของหนึ่งบุญวาสนา โอเค สองเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย โอเค แค่นั้นเองนะครับ แต่ท่านมั่นใจในข้อกฎหมาย ผมก็วันนี้ผมเชื่อมั่นว่า
ข้อกฎหมายที่ผมต่อสู้อยู่ผมเชื่อมั่นว่าผมถูกต้อง โอเค นะแล้วผมก็ ได้ ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมนั่นเอง ได้ นะฮะ งั้นเดี๋ยวเซสชั่นหน้านะฮะ ครับได้ยินดี สำหรับวันนี้ ครับ เราขอประมาณนี้ก่อนนะฮะอาจารย์วันพิชิตครับ ได้ครับ ขอบ อาจารย์มากครับ ขอบคุณมากครับท่านสุเทพครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็ ครับ ส่งไปถึงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง